สนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้เมื่อมีอาการไอมีเสมหะบรรเทาด้วยยาน้ำแก้ไอเด็กตรามิสเตอร์เฮิร์บสวัสดีครับตอนนี้ทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เที่ยงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้ต่อเนื่องกันเลยนะฮะดีกรีความร้อนแรงกรณีของหัวสวหรือว่าโกงสวที่เขาบอกกันนะฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้เป็นการตีปิงปองกลับไปมานะฮะว่าดูว่าลูกปิงปองอยู่คอร์ดไหนนะฮะอยู่ฝั่งไหนคุณผู้ชมครับกกต.นะฮะงานหนักคงต้องคิดเยอะแล้วนะครับว่าตกลงจะไปทางไหนดีนะครับแน่นอนฮะฝั่งของรัฐบาลเองก็บอกเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับรัฐบาลท่านอนุทินบอกนะครับใครทำอะไรยังไงไว้คุณก็ไปว่ากันเป็นกระบวนการยุติธรรมสิครับมันเกี่ยวอะไรกับรัฐบาลแล้วมันเกิดขึ้นในช่วงปี67เรายังไม่ได้เป็นรัฐบาลเลยท่านอนุทินพูดอย่างนี้นะครับแล้วท่านอนุทินบอกชัดเจนบอกว่าคนปล่อยข้อมูลมีเจตนาไม่ดีนะมีเจตนาไม่ดีเหรอครับแต่ประชาชนทั้งประเทศหรืออย่าจะบอกทั้งประเทศเลยเดี๋ยวจะเอาเป็นว่าทั่วประเทศแล้วกันเขาติดตามข่าวสารนี้แล้วบอกเฮ้ยข้อมูลที่ออกมานี่มันเป็นประโยชน์กับประเทศชาตินะแต่เมื่อวานนี้อาจารย์จักอาจารย์ธนพรศรียากุลบอกในรายการผมบอกให้ระวังนะคุณเป๋ายิ่งชีพคุณไอติมพริตระวังติดคุกนะเผลอๆอาจจะติดคุกก่อนใครด้วยซ้ำอุ้ยอาจารย์ธนพรพูดขนาดนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมคุณกรวีปริศนานันทกุลก็โพสต์ร่ายยาวเช่นเดียวกันเพราะว่าท่านเป็นหนึ่งในบุคคลที่ถูกกล่าวหาว่ามีการพูดคุยโทรศัพท์จากห้องที่เขานับคะแนนแหละจากสวแหละคุณผู้ชมไล่ยาวเลย4ข้อหลักๆคุณผู้ชมเดี๋ยวจะมาไล่กันทีละข้อแต่แน่นอนเรื่องนี้เป็นเรื่องของกฎหมายที่หลายคนก็อยากจะทราบเหลือเกินนะครับว่าถ้าตกลงมันจะไปกันยังไงประเทศเราควรจะยึดหลักอะไร2ท่านจะมาวิเคราะห์แบบถึงพริกถึงขิงห้ามพลาดอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนเป็นธรรมเนียมของถกไม่เถียงนะครับขอแนะนำสุภาพสตรีก่อน Ladies First ตลอดเลยนะครับกรรมการบริหารคณะก้าวหน้านะครับคุณช่อ พนิกา วานิชครับสวัสดีครับคุณช่อครับสวัสดีค่ะส่วนซ้ายมือของผมครับคนนี้จะมาตอบเรื่องกฎหมายได้ชัดเจนมากนะคุณช่อคนนี้เลยฮะต้องท่านนี้เลยนะครับอาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับรองศาสตราจารย์ดร.ปริญญาเทวานฤมิตกุลครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงอาจารย์นี่เป็นครั้งแรกนะตั้งแต่ย้ายมาใช่ตั้งแต่ย้ายบิ๊กมาเนี่ยมาช่องวันเนี่ยเป็นครั้งแรกที่มาเกียรติคุยคุณทิมให้เกียรติรายการให้เกียรติโดยต้องถึงกับนั่งมอไซค์มาดิใช่ไหมครับรถติดแต่รถมันติดมอเตอร์ไซค์ถึงจะมาทันคุณผู้ชมเอาอย่างนี้ดีกว่าหลังจากที่ไอรอออกมาเปิดข้อมูลการโทรศัพท์ก่อนผมเอาประเด็นนี้ก่อนนะคุณช่อนะข้อมูลการโทรศัพท์ของผู้สมัครสวที่มีการโทรหา2พี่น้องปริศนานันทกุลทั้งคู่ก็ออกมาตอบกลับทันทีและตั้งคำถามเหมือนกันว่าไอ้ข้อมูลที่ได้มาเนี่ยออกมาเนี่ยมันเป็นข้อเท็จจริงหรือไม่กระทั่งเมื่อวานนี้ฮะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับท่านพลตำรวจโทรุตพลนวรัตน์ท่านเป็นข้อมายืนยันเองนะว่าเป็นข้อมูลจริงมันอยู่ในสำนวนของ DSI และบอกว่าจะเอาผิดคนที่เอาข้อมูลออกมาเผยแพร่และยังบอกอีกว่าเอกสารที่หลุดออกมานี้เกิดจากการตรวจสอบในสมัยของรัฐมนตรียุติธรรมคนก่อนแม่มีการพาดพิงไปถึงท่านก่อนนะฮะเอาตรงๆง่ายๆคือคุณทวีสอดส่องแหละครับแต่ล่าสุดฮะคุณเป๋ายิ่งชีพให้สัมภาษณ์ในรายการ The Politics ของมติชนเมื่อวานนี้บอกว่าข้อมูลสำนวนนี้มันไม่ได้รั่วมาจากยุคก่อนท่านรุตพลนะครับเพราะตนเองได้ข้อมูลนี้มาช่วงปีนี้ก็คือปี69เอาอย่างนี้ถามมุมมองของนักกฎหมายแล้วก็แน่นอนฮะนักเคลื่อนไหวอย่างนี้ครับมุมของนักกฎหมายครับอาจารย์ปริญญาการเอาข้อมูลในสำนวนออกมาเผยแพร่นี้ผิดไหมฮะเอาตรงไปตรงมาเลยฮะอาจารย์คือที่มีคนเตือนคุณยิ่งชีพคุณผลิตว่าระวังติดคุกเนี่ยผมก็ไปหาดูมาตรานะว่าจะผิดมาตราไหนนะครับได้ยินว่าท่านตรียุติธรรมจะให้ DSI ไปร้องกองปราบซึ่งก็แปลกอยู่นะพอ DSI ก็เป็นตำรวจเป็นพนักงานสอบสวนอยู่แล้วนะครับไปร้องกองปราบทีนี้ผมคิดว่าเท่าที่หาดูแล้วก็ปรึกษานักกฎหมายนะที่เชี่ยวชาญกฎหมายอาญาเนี่ยนะครับไม่ปรากฏว่ามีมาตราไหนนะที่จะเอาผิดนะครับกับคุณยิ่งชีพหรือคุณผลิตทีนี้มันมี2ส่วนนะคุณทิมคือส่วนของคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ซึ่งเข้าใจว่าอาจจะอยู่ในชุด26คือชุดสืบสวนไต่สวนคนเนี้ยเอามาเปิดเผยเนี่ยผิดไหมอันนี้อันที่1อันที่2แล้วคนที่ได้มาเปิดเผยต่อซึ่งไม่เจ้าหน้าที่เนี่ยผิดหรือเปล่าเอาอันหลังก่อนอันหลังเนี่ยผมยังหามาตราไม่เจอว่าจะผิดยังไงนะครับมันมีมาตราความผิดฐานเปิดเผยความลับนะครับอยู่ในประมวลกฎหมายอาญานะครับ
ซึ่งมันก็มีแต่เนี่ยเปิดผนึกเอาจดหมายโทรเลขเอกสารใดปิดผนึกไปเปิดเผยนะครับหรือความลับของผู้อื่นนะครับที่เขาประกอบอาชีพเป็นแพทย์เภสัชคนจำหน่ายยาพดุงครรภ์นักบวชหมอความผู้สอบบัญชีซึ่งมันก็ไม่เข้าอ่ะนะครับดังนั้นเนี่ยผมหามาตราไม่เจอก็อยากทราบเหมือนกันว่าถ้าจะเอาผิดคุณยิ่งชีพเนี่ยจะมาตราไหนนี่อันนี้ผมไม่ได้บอกว่าเห็นด้วยหรือไม่กับคุณยิ่งชีพนะเอาเรื่องของหลักกฎหมายเนี่ยจะเอาใครมาติดคุกเนี่ยต้องมีความผิดว่าผิดมาตราไหนกฎหมายอะไรผมยังหาไม่เจอนะครับส่วนเจ้าหน้าที่กกตหรืออาจจะเป็น DSI ก็ไม่ทราบได้เพราะชุดแรกชุดที่6เขาประกอบด้วยกกตกับทาง DSI อันเนี้ยมีมาตราครับที่ผิดได้นะครับคือมาตรา164ประมวลกฎหมายอาญานะครับผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานรู้หรืออาจรู้ความลับในราชการกระทำโดยประการใดๆอันมิชอบด้วยหน้าที่ให้ผู้อื่นล่วงรู้ความลับเนี่ยต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน5 ปีปรับไม่เกิน 100,000 บาทอาจจะผิดมาตรานี้ได้ใช่ทีนี้ประเด็นคือต้องตีความนะครับว่าอันนี้เป็นความลับในราชการใช่ไหมทีนี้คำถามคือเอกสารเนี่ยของชุด26เนี่ยที่ในคลิปเนี่ยเป็นตั้งๆอย่างเงี้ยนะแล้วก็มีเป็นพันๆหน้าเป็นหมื่นหน้าเนี่ยนะครับคำถามคือว่าเป็นความลับทางราชการไหมมันจะเป็นถึงแค่กกต.ลงมติกกต.ลงมติปุ๊บเนี่ยนะครับเอกสารตัวนี้เนี่ยไปขอเปิดเผยก็ต้องเปิดเผยคุณทิมผมเปรียบเทียบนะครับกับคดีบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรเรื่องนาฬิกาหรูคนไปขอดูกกต.ปปช.ไม่ยอมให้เปิดนะครับก็ไปฟ้องศาลปกครองศาลปกครองสั่งให้เปิดก็ไม่เปิดอีกสู้จนถึงศาลปกครองสูงสุดสั่งให้เปิดก็ยังส่งออกมาเป็นตัวดำๆคาดไว้หมดสุดท้ายก็ไปร้องศาลอาญาศาลอาญาก็พิพากษาจำคุก2 ปีนะครับเราเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบไม่ปฏิบัติตามคำสั่งศาลไว้ง่ายคือถ้าหากว่ากระบวนการเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นเอกสารที่ต้องเปิดเผยอยู่แล้วในขณะนี้ทำไมห้ามเปิดเผยเพราะเขากลัวว่าถ้าเปิดเผยไปก่อนมันก็รบกวนกระบวนการหรือเปล่าเช่นผู้ต้องหาหรือผู้ที่เกี่ยวข้องอาจจะมีการไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐานหรือถ้าผิดมากอาจจะหนีสมมติหรืออาจจะมีการไปวิ่งเต้นกับผู้มีหน้าที่ในชั้นต่อมาเขาในระหว่างนี้ก็ถือว่ายังไม่เปิดเผยนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามกกต.ลงมติปุ๊บสมมุติว่าเป็น28สมมติเพราะว่าไม่ใช่วันศุกร์นี้แล้วนี่ไม่รู้ใครปล่อยข่าวไม่รู้ว่าศุกร์นี้ไม่รู้อาจารย์รายการนี้ก็คงจะเพราะว่าเนี่ยเห็นว่าจะลงมติวันศุกร์ก็เลยจัดซะวันนี้เลยเมื่อวานนี้ก็ไปดอกนึงแล้วก็บอกให้เข้าใจว่าจะเป็นอาทิตย์หน้าแต่ว่าอาทิตย์หน้าคงจะก็มีหลายเรื่องนะแต่ประเด็นเพราะจะมีเรื่องศาลรัฐธรรมนูญเรื่องบาร์โค้ดอีกแต่ประเด็นของเรื่องคือถ้ากกต.ลงมติเมื่อไหร่ลงมติอย่างไรอีกเรื่องนะลงมติปุ๊บเนี่ยเอกสารนี้จะกลายเป็นเอกสารที่ต้องเปิดเผยดังนั้นเนี่ยเข้าถึงได้มันก็มีประเด็นน่ะว่ามันนับเป็นความลับไหมแต่ตอนนี้ถือว่ายังเป็นความลับอยู่ก็อาจจะผิดมาตรานี้แต่คำถามคือแล้วใครเป็นคนให้คุณยิ่งชีพให้คุณผลิตคุณสมมุติว่าเขาเอามาวางไว้หน้าบ้านไม่รู้ใครให้อย่างนี้ก็หาตัวไม่เจอเพราะตัวคนเอามารับต่อเนี่ยนะครับเขาไม่ใช่เจ้าหน้าที่องค์ประกอบความผิดผมยังหาไม่เจอนะครับคนที่บอกว่าคุณยิ่งชีพติดคุกแน่เนี่ยย้ำอีกทีนะเห็นด้วยเห็นต่างอีกเรื่องนะแต่ว่าความผิดจะคนติดคุกมันต้องมีมาตราว่าผิดผมยังหาไม่เจอตอนนี้อาจารย์ยังหาไม่เจอไม่รู้คุณช่อหาเจอป่ะคือดิฉันจะไปเถียงอะไรกับนักกฎหมายนะคะแต่ดิฉันเนี่ยเป็นนักการเมืองฟังความเห็นทางกฎหมายไปแล้วฟังคนที่ไม่ได้เชี่ยวชาญกฎหมายแต่เชี่ยวชาญการดูทรงนักการเมืองดูทรงว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะดิฉันคิดว่าข้อแรกเอาเมื่อสักครู่เราพูดถึงกำหนดการของกกต.ที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาดิ้นได้นะคะถ้าให้ดูทรงนะคะทรงมันดูออกง่ายมากค่ะโดยปกติเนี่ยกกต.เขาประชุมวันจันทร์ถูกไหมคะทุกคนก็คาดหมายว่าเป็นวันที่31 สิงหาคมเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่มันครบกำหนดของการพิจารณาพอดีมันก็จะลงวันที่31 สิงหาคมวันจันทร์นะคะแต่อยู่ๆในสัปดาห์นี้ก็มีข่าวออกมารายงานข่าวกล่าวว่านะคะว่าจะมีการลงมติกันในวันศุกร์นี้เลยนะคะทางเราก็ดูทรงกันออกว่าเวลามันมีอะไรเกิดขึ้นในวันศุกร์ทั้งที่โดยปกติมันจะเกิดขึ้นในวันอื่นเนี่ยมันมีเหตุเป็นไปได้ประการเดียวก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันนั้นจะทุเรศมากเพราะว่าวันศุกร์เนี่ยพอความทุเรศเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยมันติดเสาร์อาทิตย์
พอเป็นเสาร์อาทิตย์ช่วงข่าวมันจะน้อยรายการคุณทินเนี่ยมันก็ไม่มีวันเสาร์อาทิตย์เพราะว่าคุณมีจันทร์ถึงศุกร์ ครับ ใช่ไหมคะมันก็จะงดเว้นการด่ารัฐบาลหรือด่าผู้เกี่ยวข้อง หรือด่าผู้ที่ลงมติเนี่ยไปได้2 วันแน่นอนมันมีช่วงข่าว แต่คนเนี่ยจะดูน้อยลงอย่างมีนัยสำนึกออกไหมช่วงข่าวเสาร์อาทิตย์มันเรตติ้งไม่ดีเท่าลด impact ถูกต้ ข อ อง งความรุนแรงของข่าว ที่สำคัญถ้ามันเกิดขึ้นในวันจันทร์วันอังคารมีอะไรคะ ครม.ประชุมสภา วันอังคารเนี่ยแล้วครม.กี่คนที่อยู่ใน 229 เพียบนะคะ เพราะฉะนั้นวันอังคารนี่คนที่ครม.โดนปิ้งย่างแน่นอน ถ้ามติมันลงมาวันจันทร์แล้วมันทุเรศ ฮะ ถูกไหมคะ ฮะ พอลงกันว่าจะเป็นวันศุกร์เนี่ยมัน ครั ก็ บ มองออกแล้วว่าสงสัยทรงมันจะไปในทางว่าไม่ส่งฟ้องทั้งหมด มันก็เลยจะต้องมาวันศุกร์เพราะว่าถ้ามันไปลงกันวันจันทร์เดี๋ยวที่ครม.เขาจะเดือดร้อนในวันอังคารจะโดนนักข่าวไปรุม แล้วใครเป็นคนบอกจะปล่อยวันศุกร์อ่ะเพราะกกตบอกว่าเราไม่เคยพูดนะเราเลยออกหนังสือต้องยืนยันว่าเฮ้ยที่ แต่ว่า เป็นความจริง กกตเนี่ยก็น่าจะมีโซเชียลมีเดียกันทุกคน ข่าวว่ามันจะมีมติวันศุกร์เนี่ยมันมีมากี่วันแล้วคุณทินทำไมถึงมาบอกเมื่อวานนี้ใช่ไหมว่ามันจะไม่เกิดขึ้นในวันศุกร์แต่ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นในวันจันทร์หรือเปล่านะวันจันทร์เป็นแค่วันประชุมปกติของเขาเฉยๆเพราะฉะนั้นที่คิดว่านาทีนี้เนี่ยมันมีความเป็นไปได้ว่าเดิมที่จะไปตามธงเดิมแล้วว่าจะไม่ส่งฟ้องใครเลย อันนี้ยืนยันนะความคิดเห็นส่วนตัวดูทรงว่ามันจะเป็นแบบนั้น แต่ทีเนี้ยกระแสมันแรงจัด เพราะว่าทางคุณยิ่งชีพกับคุณพริตเนี่ย ครับ เขาเปิดไม่หยุดแล้วตัวที่เปิดมาล่าสุดเนี่ยมันแรงมาก คือตัวล็อกโทรศัพท์เซลล์ไซต์ต่างๆเนี่ย ครับ มันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นที่คิดว่าอาจจะวางแผนลงมติไม่ส่งฟ้องใครเลยวันศุกร์เนี่ยมันเลยไม่สามารถทำได้แล้วหรือเปล่าเกิดความลังเลหรือเปล่านะคะก็เลยดิฉันกลับไปเชื่อไม่แน่ใจนักวิเคราะห์หลายๆท่านเคยพูดไว้นะคะว่าเดี๋ยวสุดท้ายลงทรงไปเลื่อนอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกตหนึ่งท่านที่เคยให้ความเห็นไว้ในหลายรายการว่าผมว่าเลื่อนคือมัน เลื่อน ร้ ไป อน ก่อน มันร้อนเกินที่กกตจะลงมติได้ มันลุยไฟเกินไป เพราะว่าทางฝั่งคุณผลิตกับคุณยิ่งชีพเนี่ยที่เขาเปิดมาเนี่ยมันหนักมาก แต่ นะคะ แต่เรื่องมันก็ไม่ได้จะทำให้ข้อเท็จจริงมันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยครับ มันก็ชะลอไปก่อนแล้วก็คาดหวังว่าคนไทยลืมง่าย คาดหวังว่า อ๋อเหรอฮะ ไอติมกับไอรอเนี่ย หมดแรงเนี่ย หมดเลี้ยงกระแสได้ไม่นานหรอก แต่ก็เลี้ยงมาได้ น่าคิด 2 เดือนแล้วนะ อันนี้ แต่ก็ น่าคิด เขาจะคาดหวังแบบนั้น เขาก็คิดว่าเลี้ยงกระแสไปได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวรอซาแล้วเดี๋ยวค่อยไปงุบยิบดิฉันจะไม่พูดแบบนี้เลย ถ้าไม่เกิดเหตุปปชคดีคุณศักดิ์สยาม เห็นไหมคะว่าไม่มีใครทราบเรื่องเลย พอมาทราบเรื่องอีกทีอ้าวยกไปแล้ว ครับ ไม่ส่งฟ้องไปแล้วใช่ไหม ครั คะ บ เขาเรียกว่าอะไรยกคำร้องใช่ไหมคะ ยกคำร้องไปแล้ว ยกคำร้องไปแล้วเนี่ยมันเกิดมาแล้วไงเพราะฉะนั้นเราย่อมมีสิทธิ์ที่จะประเมินคาดการณ์ว่าเดี๋ยวจะทำทรงแบบเดียวกันหรือไม่นะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่ดูทรงออกเหมือนกันก็คือ เรื่องที่บอกว่าคุณพริตคุณยิ่งชีพทำผิดกฎหมายเอานู่นเอานี่ออกมาเปิดเดี๋ยวจะติดคุกเนี่ยที่ฉันพูดตรงๆนะคุณสุภชัยใจสมุทรเนี่ยประกอบอาชีพทนายความมาก่อน ครับ นะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีช่องใดที่แกร้องได้แกไม่ได้เคยแสดงความลังเลที่จะฟ้องนะคะเมื่อยังไม่มีการฟ้องแต่มีการรำมวยว่าจะฟ้องเนี่ยก็แปลว่าหาช่องไม่ได้ไม่ต้องมาถามไม่ต้องมาโปรยออกสื่อหรอกว่ามันผิดมันอาจจะผิดมันจริงหรือไม่จริง นี่ ไอ้เรื่องจริงหรือไม่จริงเนี่ยก็ต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรียุติธรรมท่านคอนเฟิร์มให้แล้วว่าเรื่องจริง ครับ สำนวนจริงนะคะแต่ว่าจะผิดกฎหมายข้อไหนไหมเนี่ยคือถ้าผิดเนี่ยไปฟ้องแล้วค่ะ อย่างอะไรที่เขาเห็นว่าเข้าข่ายหมิ่นประมาทเขาก็ไปฟ้องกันแล้วใช่ไหมคะคุณพริตคุณยิ่งชีพก็โดนกันไปแล้วคนละหลายคดี แต่อันที่ยังไม่ฟ้องแต่ขู่ว่าจะฟ้องเนี่ยทรงมันก็คือว่าอย่างที่อาจารย์ปริญญาบอกอะถาม AI ก่อนแล้วถามนักกฎหมายก่อนแล้ว มันไม่รู้ว่ามันจะเข้าข้อไหนดี ก็เลยขู่เอาไว้ก่อน หรือว่าจริง ๆเขารู้ว่าเข้าข้อไหนแหละ แต่เขาดูทรงก่อนเฮ้ยถ้า ไม่ ถ้าฟ้อง ไม่ ไปเสร็จปุ๊บถ้ามันเกิดเข้า คืออย่างนี้ สู่กระบวนการแล้วมัน ทรง จะ มันเป็น เกิด แบบนี้ มันจะทำให้แบบว่าพึ่งแตกรังนึกออก ทรง ปะ ทรง ข้อมูลมันหลั่งไหลออกมาขนาดนั้น เมื่อสักครู่อาจารย์ปริญญาก็พูดเรื่องนี้ไปนิดนึงแล้วให้สังเกตนะ ทรงเขาเนี่ยจะไม่ไปร้องตรงต่อศาลเขาจะไปแจ้งความ เพราะว่าอะไรที่ให้ดิฉันดูทรง อ่ะ ไม่ต้องการให้เรื่องถึงศาล อ่าฮะอ่ะ แต่ว่าต้องการแจ้งให้มันเป็นคดีเอาไว้ก่อน หลาย ๆ อันก็รู้ว่าไม่มีมูลหรือต่อให้ถึงศาลศาลก็ยกหรือว่าศาลก็ไม่ประทับรับฟ้องด้วยซ้ำแล้วก็ไม่ต้องการให้เรื่องถึงศาลที่จะมีการเรียกพยานหลักฐานด้วย แต่อันนี้คือสแลปโดยแท้ เนี่ยโอ้โหกำ คื ลั อง มัน จะพู เสีย ดเล เวย ผม ลาม องมันเป็นสแลปเลยแบบ มันเสียเวลาเพราะว่าพอไปแจ้งความแล้วคุณต้องไปรับทราบข้อกล่าวหา ฮะ คุณต้องไปพิมพ์มือ คุณต้องไปนู่นไปนี่ไปนั่นหลายประการ แล้วคุณต้องไปแต่ละที่บึงการคุณรู้ไหม ครับ ว่าบึงการไม่มีสนามบิน อืม คุณรู้ไหมว่าต้องนั่งรถ2 ชั่วโมงนะจากสนามบินที่ใกล้ไม่ว่าจะลงอุดรหรือลงหนองคายไปบึงการเนี่ย ครับ 2 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยไปแต่ละที่เนี่ยมันลำบากยากเย็น นี่จึงเป็นทรงของการทำสแลปโดยแท้ ทรง
คุณผู้ชมครับไม่รู้ทรงอะไรทรงลุงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมครับคุณสุประชัยใจสมุทรสสบัญชีรายชื่อและประธานฝ่ายกฎหมายพรรคภูมิใจไทยให้สัมภาษณ์ที่สภาโดยเรียกร้องให้กกตนะฮะออกมาดำเนินการสอบสวนเรื่องสำนวนที่หลุดออกไปและตั้งคำถามว่าทำไมถึงไม่นำความคิดเห็นของคณะอนุ 36 ที่ออกมาเปิดเผยบ้างล่ะก่อนจะย้ำว่าท่านไม่ควรแสดงความคิดเห็นนำนี่ไม่ใช่นักประชาธิปไตยฟังคุณสุประชัยสั้นๆนิดนึงฮะ เรื่องเอาข้อมูลของคณะกรรมการสอบสืบสวนไต่สวนคดีชุดที่ 26 มา แต่ผมบอกว่าทำไมไม่เอาชุด 36 ผลการวินิจฉัย 36 มาเทียบเคียงให้ประชาชนได้เปรียบเทียบกันด้วยล่ะครับเพราะท่านเห็นบอกว่าท่านมีความเห็นไอ้36 เนี่ยมีมติต่างกับ 26 ท่านเลือกหยิบสิ่งที่ถูกใจท่านออกมาเปิดเผยทำไมไม่หยิบเอา 36 มาวางตั้งให้ประชาชนได้ดูได้เข้าใจแล้วให้ประชาชนตัดสินใจ ท่านอย่ามาแสดงความคิดเห็นนำอันนี้ไม่ใช่นักประชาธิปไตยตราบใดที่ท่านยื่นมือซ้ายมือขวาไปแล้วไม่ไปทิ่มหน้าใครเอาอันนี้คือเสรีภาพ แต่ถ้าคุณไปทิ่มหน้าคนอื่นเขาคุณละเมิดคนอื่นครับ อันนี้น่าสนใจนะฮะที่คุณสุประชัยพูดนะครับเอา26 ออกมาแล้วเอา36มาเปรียบเทียบกันเลยให้ประชาชนได้รู้เลยทั้งสองท่านคิดเห็นประเด็นนี้อย่างไรรวมถึงคุณกรวีนะฮะร่ายยาวและโพสต์ยาวบอกผมไม่มีส่วนรู้เห็นไม่เกี่ยวข้องกับการหัวสวอะไรไม่รู้โทรศัพท์อะไรไม่มีผมไม่ได้อยู่ตรงนั้นทั้งสองท่านคิดอย่างไรพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับทุกฝีมือล้วนมีคุณค่าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยชุมชนด้วยการสนับสนุนสินค้าจากศูนย์ส่งเสริมอาชีพคนพิการผ่านกระบวนการตัดเย็บที่ได้มาตรฐานพิถีพิถันในทุกขั้นตอนผ้าคละลายมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่ซ้ำใครสนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือทำไมกลิ่นเหม็นอย่างนี้เนี่ย กลิ่นเหม็นแบบนี้ต้องจัดการด้วย Apps Urinol Apps Urinol ดับกลิ่นโถปัสสาวะเพื่อรสนิยมและภาพลักษณ์ที่ดีให้ห้องน้ำของคุณทำไมกลิ่นเห อ ม็ ยาน กทานแหนมเนืองไม่ต้องไปถึงถิ่น Thailand Postmart พร้อมเสิร์ฟแหนมเนืองตัวท็อป 2 แบรนด์ดัง การันตียอดขายส่งตรงถึงบ้านคุณ แดงแหนมเนืองจากจังหวัดหนองคาย และวีทีแหนมเนืองจากจังหวัดอุดรธานี คัดสรรสินค้าตัวท็อปพร้อมเสิร์ฟความอร่อยสดใหม่ สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสแก้ลมวิงเวียนยาหอมเม็ดซองแดงเวชพงศ์โอสถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปกลับมาต่อนะครับผู้ชมครับอยู่กับสองท่านนะฮะอาจารย์ปริญญาและคุณชอบพนิกาก่อนที่จะไปดูโพสต์ยาวๆของคุณกรวีปริศนานันทกุลนะครับเอาประเด็นที่บางซุปท่านสุประชัยใจสมุทรเป็นคนนำเสนอออกมาจากการสัมภาษณ์ของท่านนะที่สภาท่านบอกเองนะเฮ้ยคุณเอาความคิดเห็นของอนุ 26 มาคุณเอา 36 มาด้วยดิมาเปรียบเทียบกันเลยให้ประชาชนได้รู้เลยดีไหมฮะอาจารย์ดีครับ ไม่ผมก็อยากจะรู้ไงว่า เอ๊ะทำไมมันคนละข้างขนาดนั้น ชุด 26 เนี่ยคือชุดไต่สวนสืบสวนนะครับสรุปว่ามีหลักฐานอันควรเชื่อว่ามีสวที่กกตประกาศรับรองไป138 คนนะมีการกระทำหรือรู้เห็นการกระทำบุคคลอื่นเนี่ยนะครับที่ทำให้การเลือกไม่เที่ยงธรรมไม่สุจริตสมควรส่งศาลฎีกาพิจารณา138 คน แล้วแถมมีคนอื่นที่เป็นพรรคการเมืองอีก91 คนนะครับรวมเป็นทั้งหมด229 คน แต่พอมาถึงชุดที่2ชุดวินิจฉัยชี้ขาดเนี่ยนะครับชุดเดียวชุด36เนี่ยนะครับกับตรงข้ามเลยไม่มีมูลเห็นควรยกคำร้องทั้งหมดคนทั่วไปนะครับอย่าว่าแต่นักกฎหมายเองก็คงสงสัยว่าทำไมมันตรงข้ามกันขนาดมันพลิกขนาดนั้นผมว่าดีครับมาเปิดเผยเลยอยากจะรู้นะครับว่ามันต้องมีชุดหนึ่งอ่ะมีการปฏิบัติหน้าที่โดยน่าจะมีปัญหาแหละทำไม26ก็ชุด36อ่ะนั่นมันสวนทางกันมันมีชุดหนึ่งที่ผิดอ่ะถูกไหมคุณทิมเปิดเผยออกมาเลยผมเห็นด้วยคุณสุประชัยนะเปิดเผยมาเลยแล้วผมเรียนว่าถ้าหากว่ามันมีมูลหรือมีหลักฐานอันควรเชื่อ
แล้วชุด 36 ไปเสนอให้ยกทั้งหมดเนี่ย ฮะ ชุด36จะมีปัญหา ผมพูดอย่างนี้นะ เรื่องอื่นเนี่ยว่าตามเนื้อผ้า ครับ ตามหลักฐานตามข้อเท็จจริง เดี๋ยวข้อกฎหมายจะพูดนะครับ ครับ แต่เรื่องหนึ่งที่ผมเห็นว่ามีเป็นเรื่องจริงแล้วเนี่ยนะครับก็คือโพย เรื่องโพยที่เชื่อว่าเรื่องเป็นมีโพยจริง ก็เพราะว่าเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ครับ ครับ คณิตศาสตร์เนี่ยนะครับ ครับ การที่คนอยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ยหลายสิบคนนะครับเลือกเหมือนกัน10 คนเหมือนกัน 5 คนแล้วลำดับเดียวกันหมดเนี่ย อาจารย์ ถูกหวยวันที่1 3 ครั้ง 4 ครั้งติดกันยังยากกว่าเลย มันเป็นไปได้ ไม่ได้ 1 ใน 5,000 ล้านมันเป็นไปได้ ไม่ครบต้องพูดล้าน27 ครั้ง ไม่งั้นเดี๋ยวพรบคอมนะ อ๋อเหรอ เข้าข้อมูลอะไรเป็นเท็จ 1 ใน 5,000 ล้านละ27 ในทางคณิตศาสตร์ก็ถือว่ามันน้อยจนถือว่าเป็นไปไม่ได้ แต่มันเป็นไปได้ไง เอาก็ไม่ ท่านสวพิเศษยังบอกเลยบอกว่ามันเป็นไปได้ คือถูกคนที่หนึ่ง คุณ เนี่ย อาไปโฟกัสอย่างนั้นสิ 2 ครั้งเนี่ย เออ เป็นไปได้นะคนเดียวเนี่ย ฮะ แต่ว่า โอเค คน 10 คน 20 คนในหลากหลายกลุ่มมันเลือกเหมือนกันหมดเนี่ยนะครับจากคน150 คนแล้วมาเลือกเหมือนกัน10 คนลำดับก็เหมือนกันลำดับเหมือนกันไม่จากน้อยไปหามากเหมือนกันนะมีน้อยมีมากสลับกันไปเนี่ยโอกาสมันน้อยจนกระทั่งนักคณิตศาสตร์ก็ถือว่ามันเท่ากับเป็นไปไม่ได้ คือเนี่ยเป็นเหตุผลที่ผมเชื่อว่ามีโพยจริง โอเค ประเด็นคือการมีโพยเนี่ยถือว่าทุจริตไหมอันที่หนึ่ง อ่า สองหรือว่าถือว่าเป็นการทำให้การเลือกสวไม่เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมหรือไม่ ตอนนี้ชัดเจนนะครับกกตเนี่ยเขาถือว่าการมีโพยไม่ทุจริตแต่ถือว่าทำให้การเลือกโดยไม่สุจริตและเที่ยงธรรมไหมเนี่ยเป็นข้อต้องดูต่อ แต่ว่าเห็นชัดเจนอ้าวกกตเข้าไปเก็บโพยมาเนี่ยคุณ โอเค ที่เชษฐ์นุชนาถไปเดินเก็บโพยมา ฮะ ไม่ทำอะไรกับคนมีโพยเลยถือเข้าไป ก็แปลว่าถือว่ามีโพยไม่ทุจริตไงและจุดนี้แหละครับ ผมเรียนว่าการมีโพยเนี่ยผมเชื่อว่ามีแน่ เพียงแต่ว่ามีมากขนาดไหน เกี่ยวข้องใครบ้างต้องว่าตามข้อเท็จจริง ครับ แต่โพยน่ะมีแน่นะครับ แล้วถามว่าจากการที่มีโพยเนี่ยนะครับจะนำไปสู่การต้องส่งต่อศาลฎีกาไหมมีประเด็นข้อกฎหมายต้องดูต่อว่าเราถือว่าโพยเนี่ยเป็นการทำให้การเลือกไม่เที่ยงธรรมไหมไม่สุจริตไหมนี่คือประเด็น แต่ถ้า แต่ส่วนเรื่องอื่นนะ ฮะ เรื่องเซลล์ไซด์เรื่อง อ่า การโทรศัพท์ หรือว่าเรื่องเส้นเงินประชุมร่วมกันเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องว่ากันตามข้อเท็จจริง แต่มันหลักฐานต่างๆที่ออกมาอาจารย์ปริญญาคุณช่อทำให้สังคมส่วนใหญ่นะคิดว่าเฮ้ยนี่มันคือหลักฐานอันเชื่อได้ว่าน่าจะมีการทุจริตส่งสารฎีกาเลย คุณทินเมื่อกลางวันรับประทานอะไรหญ้าสดหรือย่าแห้งหรือว่าอะไร ไม่ ผมไม่ได้กินยาโอ้โหแม่ ดิ คุณ ฉันก็เชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศ ขนมจีนน้ำเงี้ยว ดิฉันก็รับประทานข้าวกะเพราหมูไข่ดาว อืม อาจารย์ปริญญาก็ไม่ได้รับประทานหญ้าสดหรือย่าแห้งแน่นอนฉลาดขนาดนี้ ดิฉันคิด ได้ ว่า ฟังเหมือนว่าเรานะรู้สึก ขอ อีก แทน นิดเดียวจะเป็นอาหารเม็ดแล้วอาจารย์ ดิฉันคิดว่า ฮะ เรื่องโพยเนี่ยนะคะ ครับ เอาแบบสามัญสำนึกของมนุษย์ปกติที่รับประทานอาหารครบ5 หมู่เนี่ยนะ ครั คะ บ ถ้ามันไม่นำไปสู่การทุจริตหรือเลือกตั้งโดยไม่เที่ยงธรรมแล้วเดินเก็บทำไม อืม กกตบอกเองวันนั้นเนี่ย อืม ว่าต้องเก็บโพยถึงขั้นไม่ให้เอาอะไรนะ เอกสารที่เป็นเอกสารผู้สมัคร100 กว่าคนน่ะ ฮะ เข้าไปอ่ะ สวสาม สวสามอ่ะเข้าไปอ่ะก็เพราะว่ามันมีการจดโพยอยู่ในนั้นไงคะแล้วก็เดินเก็บโพยคำถามคือแล้วถ้าโพยไม่เท่ากับทุจริตเนี่ยเก็บทำไม แปลว่ากกตวันนั้นทำเกินหน้าที่สิถูกไหมคือเวลาพูดว่าโพยไม่เท่ากับทุจริตเนี่ยมันต้องดูว่าโพยแปลว่าอะไร ถ้าดิฉันจดไปกันลืมเพราะว่ามันต้องเลือกหลายคนเนี่ย ครับ ดิฉันจดไปเองกันลืมเนี่ยมันไม่เป็นไรอยู่แล้วใช่ไหมมันก็เราก็จดไปเตือนความจำโน้ตอะเราโน้ตส่วนตัวไป ครับ แต่ถ้ามันมีชุดตัวเลขที่เหมือนกันเรียงลำดับแบบเดียวกัน แล้วไม่ใช่เรียงลำดับจากน้อยไปหามากหรือมากไปหาน้อยแต่มันเรียง มัน random อะ มันแรนดอมแต่มันแรนดอมตรงกันเนี่ยมันก็ย่อมถ้าเรากินกะเพราไข่ดาวเราไม่ได้กินหญ้าแห้งเนี่ย เราก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ามันมีความผิดปกติ ครับ ถูกไหมคะ คือถ้ามันไม่ทุจริตเนี่ยตอบดิฉันคำเดียวว่าแล้ววันนั้นคุณดิเชษเดินเก็บโพยทำไม โอเค ส่วนความคิดเห็นของอนุ 36 ที่คุณสุภชัยบอกเปิดมาเลยสิโอเคเห็นด้วยไหมอันนี้ ก็เปิดเลยอยากจะรู้ว่าระหว่างยิ่งชีพกับผลิตกับ อ่ะ อนุ36ใครเข้าคุกก่อนกัน คือชุด 36เนี่ยถ้าเป็นผมนะ ฮะ ผมหนาวนะผมหนาวแล้วนะชุด 36อ่ะ แอร์เย็นเกินไปแล้วอาจารย์ ไม่เพราะว่าไอ้เรื่องของ ใช่ ฮะ คือไอ้การมีโพยเนี่ยผมเรียนว่ากกตนะครับในตอนเลือกระดับประเทศเนี่ยเขาเลือกมาอำเภอจังหวัดประเทศ ครับ 26 มิถุนายนเนี่ยคือระดับประเทศ รอบเช้าคือกลุ่มอาชีพรอบบ่ายเลือกไขว้จำได้ไหมฮะ ครับ กกตเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้แล้วเรานิ่งเฉยไปเดี๋ยวก็ซวยก็เลยออกมติไงว่าห้ามมีโพย อืม ถึงเกิดการไปเดินเก็บไง ครับ
นะครับทีนี้ดังนั้นในการมีโพยเนี่ยนะครับก็ถือว่าไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรม อย่างที่คุณ ก็ ช ถึ อบ งได้เก็บ ตั้งคำถาม นะครับแต่กกตไม่ถือว่าทุจริต อืม มันไม่เท่ากันนะ อืม ระหว่างการทุจริตนะครับเท่ากับว่าไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรมเนี่ยยังไม่เท่ากัน อืม มันมีตรงกลางอยู่ อืม นะครับทีนี้ไอ้ตรงที่กกตเขาถือขนาดนี้คือโพยเนี่ยไม่ถือว่าทุจริต อืม นะครับแต่มันคือไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรม ซึ่งมันก็เข้าอยู่แล้วถ้าไม่สุดไม่เที่ยงธรรม ทีนี้ประเด็นของเรื่องคือในการส่งต่อศาลฎีกาเนี่ย อ่าฮะ ต้องดูว่าคำเนี่ยเป็นคำไหน เป็นคำว่าทุจริตหรือเพียงแค่ไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรมคุณแสวงบุญมีเนี่ยนะครับ ฮะ ได้ชี้แจงมาเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับยกองค์ประกอบนะครับของมาตรารัฐธรรมนูญนะครับ226 มี มี3ประการอะไรเนี่ยนะครับแล้วก็บอกว่าต้องครบ3ประการนี้เท่านั้น อ๋อ ถึงจะส่งศาลฎีกา ทุก ทีนี้คุณแสวงบุญมีเนี่ยพูดไม่ครบ อ้าว ด้วยเจตนาหรือด้วยประมาทหรือพลาด ซึ่งไม่ควรนะ เดี๋ยวก่อนนะท่านเลขานะท่านจะพูดไม่ครบเหรอคุณชอบ ไม่ครบ เป็นไปได้เหรอ ท่าน อย่าง ท่านก็พูดไม่ครบกับพูด เออ กฎหมายเลือกตั้งผิดมาตลอดนะคะ อ๋อเหรอ ก็ไม่ครบบ่อย อ๋อ ๆ ไม่ครบบ่อยๆนะครับนี่พูดถึงข้อเท็จจริงนะครับอาจจะด้วยความที่ไม่แม่นข้อกฎหมายฟังดูก็แปลกนะ อืม ไม่แม่นข้อกฎหมายเหรอคืออย่างนี้มาตรา226เนี่ยมันใช้ทั้งการเลือกตั้งสสและการเลือกสว ครับ เป็นมาตราหลักใช้ทั้งสสและสว ครับ จะดูเรื่องสสก็ต้องไปดูพรปสส อ่า ดูสวก็ดูพรป ก็ประกอบ สว ประกอบสว ทีนี้พรปสวเนี่ยพรปประกอบนะครับการได้เป็นสวเนี่ยมันอยู่ที่มาตรา62 ครับ นะครับถ้อยคำเนี่ยมันมากกว่าใน อืม 226 ไว้ง่ายคือจะให้226อย่างเดียวไม่ได้ อืม ต้องใช้กฎหมายเฉพาะคือพรปสว อืม นี่ถ้อยคำของ226กับ62เนี่ยเหมือนกันอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกไม่เหมือนตรงไหน เมื่อมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่า อืม ผู้สมัคร ครับ ผู้ใดทุจริตอันนี้เหมือนกัน ถ้าทุจริตต้องส่งศาลฎีกา อืม หรือรู้เห็นกับการกระทำของบุคคลอื่น อืม นะครับอันนี้ให้ส่งศาลฎีกา อือฮึ อันนี้ตรงกัน อือฮึ ของทั้งพรป อืม สว62 กับรัฐธรรมนูญ226 ตรงกัน ฮะ แต่สิ่งที่ต่างกันคืออะไรครับ คือ พรป ฮะ 62เนี่ยสวเนี่ยมีอีกประโยคนึง บอก ต่ ว่า อท้ายรู้เห็นการกระทำบุคคลอื่น อันทำให้การเลือกเป็นไปโดยไม่สุจริตหรือเที่ยงธรรมเพิ่มขึ้นมาอ่ะผมวิเคราะห์กฎหมายให้ฟังนะ โอเค ถ้าเป็นรัฐธรรมนูญ226เนี่ย ฮะ ตัวเองไม่ตัวเองก็ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ทุจริตตัวเองไม่ได้ทำ ครับ คนอื่นเลือกผมมาผมไม่ได้เลือกผมไม่รู้เรื่องเขาเลือกผม ครับ ผมไม่รู้เรื่องโพยหมายถึงว่าผมไม่ได้เป็นคนทำโพยอ่ะ ครับ คนอื่นเลือกผมเท่านั้นเอง ครับ นะครับอันนี้ก็ถือตัวเองสู้ว่าไม่ทุจริต อืม สองแต่รู้เห็นไหม อืม ถ้ารู้เห็นเนี่ยนะครับก็ต้องเป็นการกระทำที่ทุจริตด้วย ฮะ นะครับเพราะตามรัฐธรรมนูญ226เนี่ยผู้สมัครผู้ใดทุจริต อืม หรือรู้เห็นการกระทำของบุคคลอื่น อืม ไอ้กระทำบุคคลอื่นก็ต้องทุจริตด้วย อืม ถึงส่งศาลฎีกา อืม ทีนี้พอโพยเนี่ยไม่ทุจริต อืม ไม่ต้องส่งไงตัดจบเลยเพราะโพยไม่ทุจริต อืม แต่ถ้าหากว่าเป็นพรป262เนี่ย อืม การกระทำบุคคลอื่นเนี่ยเพียงแค่ทำให้การเลือกไม่สุจริตและเที่ยงธรรมก็ต้องส่งศาลฎีกาแล้ว ซึ่งอาจารย์บอกว่าพูดไม่หมด ก็ คือ คือ การ ไม่ได้พูด คือ 62 ใช่ครับคือการมี พรป โพยเนี่ยนะครับ โอเค แม้จะไม่ทุจริต ฮะ แต่ถ้าทำให้การเลือกไม่เที่ยงธรรมไม่สุจริตเนี่ยก็ต้องส่งศาลฎีกา ซึ่งกกตเนี่ยแนวทางปฏิบัติณวันเรื่องในประเทศกกตถือแล้วไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรม อืม ถึงแม้จะไม่ทุจริต ฮะแต่ไม่สุจริตและเที่ยงธรรม ใช่ครับ อ่า ดังนั้นกกตจะมีไอ้มติ มัน ให้ห้ามไปทำไมล่ะใช่ไหมฮะแล้ว เออ แนวทางปฏิบัติกกตผมเล่าให้ฟังนะครับ ฮะ ก่อนหน้านี้เนี่ยสวสอบตกผู้สมัครเนี่ย ฮะ เขาแค่ไลน์หากันน่ะ อ๋อใช่ จับ ใช่ คู่กันนะคะ เรียบร้อย ยังส่งสารดีกาเลยไม่ เรียบร้อย สุจริตไม่เที่ยงธรรม เรียบร้อย ดังนั้นเนี่ยถ้ายึดตามพรป62เนี่ยการมีโพย ก็ถือว่า ถือว่าไม่เที่ยงธรรมแต่ว่าถ้าผมไม่รู้เห็นไม่เห็นยังไม่ส่งนะ อืม บุคคลอื่นมีโพยเนี่ยถ้าผมไม่รู้เห็นด้วยผมยังไม่ต้องส่งผมนะ อืม แต่ถ้าผมรู้เห็น อืม ทีนี้รู้เห็นเนี่ยองค์ประกอบมันเข้ามากับข้อเท็จจริงแล้วว่า คืนก่อนวันเลือก อ่ะ มีการไปพักด้วยการประชุมกัน รู้จักกับคนที่ไปเลือกเราอยู่ในโพย ตรงเนี้ยองค์ประกอบมันจะกลายเป็นครบขึ้นมาทันทีดังนั้นจุดชี้ขาดคือตรงนี้ฮะ คือ จะใช้ 226 หรือ หรือ 62 คุณแสวงจะใช้ 226 ผมก็ขอแย้งว่าเรื่องสวเนี่ยมันต้องใช้ 62 โอเค ด้วยนะครับซึ่งหมายความว่าการมีโพยเนี่ยไม่ถือว่าทุจริตก็จริง แต่ถือว่าถ้าทำให้การเลือกไม่เที่ยงธรรมไม่สุจริต แล้วผู้สมัครสวคนนั้นที่ประกาศผลเป็นสวแล้วมันรู้เห็น
ของการมี ยิ่ง โพย เข้าไปใหญ่ ก็จะเข้าองค์ประกอบ คุณช่ออรู้เห็นหรือเปล่า รู้เห็นกันทั้งประเทศไหมล่ะตอน เพ เนี้ย ราะไม่ คือ ไม่รู้แต่ คือ แต่ ประชาชน คุณมอง รู้ ไง เห็น ในการที่คุณแสวงบุญมีออกมาแบบนี้ว่า226 นะ มันต้องเข้า3เงื่อนไขนะ เราไม่พูดถึง 62 คือคุณแสวงอ่ะเขาอาจจะลืมไปว่าทุกวันนี้มี Google อืม คือประชาชนสามารถ Google กฎหมายดูได้ มันไม่ได้ยากเย็นต้องไปห้องสมุดเหมือนสมัยก่อนนะ ครั คะ บ แล้วการที่ดิฉันขออย่างนี้แล้วกันดิฉันขอเชื่อว่าคุณแสวงไม่ได้จำกฎหมายผิดข้อหรือดูกฎหมายไม่ครบ ไม่งั้นจะเป็นเลขากกตที่เพิ่งผ่านการประเมินมาได้อย่างไร นี่เพิ่งผ่านการประเมินนะได้เป็นเลขาต่อนะคะ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันก็อยากทราบเจตนาว่าคุณแสวงบุญมีเนี่ยอ้างกฎหมายแบบใช้คำว่าอะไรดีคะที่จะไม่โดนหมิ่นประมาทอ้างกฎหมายมันผิดไปหมดเนี่ยได้อย่างไรนะคะเอาดิฉันทวนอีก ติชมด้วยความเป็นธรรม ติชมด้วยความเป็นธรรมนะคะดิฉันพูดให้ฟัง มันไม่รู้ว่าจะผิดไม่ใช้คำว่าผิดไปหมดได้ยังไงดิฉันแรปอัพให้เมื่อกี้อาจารย์ปริญญาพูดอีก3ข้อเผื่อชาวบ้านทั่วไปตาดำๆแบบดิฉันน่ะฟังแล้วยังจับใจความไม่ทันข้อแรกนะ อืม ไม่ใช่แค่ต้องเป็นผู้สมัคร อืม คือในกฎหมายเขาเขียนชัด62เนี่ยเขาเขียนว่าผู้สมัครหรือผู้ใด มีคำว่าผู้ใดด้วย ใช่ผู้ใดนี่ตัวที่1นะที่คุณแสวงพูดไม่ตรงกับข้อเท็จจริงนะข้อที่2นะคะก็คือรู้เห็นเมื่อกี้ที่เราเล่นกันเนี่ยคือไม่ใช่แค่ทุจริตแต่ว่ารู้เห็นแต่ทุกวันนี้ไอรอกับทางคุณผลิตเนี่ยทำให้เรารู้เห็นพยานหลักฐานจากสำนวนจำนวนมากมายมหาศาลเลย แล้วก็ขอย้อนกลับไปที่คุณสุประชัยใจสมุทรนะคะไม่ได้เป็นความคิดเห็นนะคะไม่ใช่ความเห็นของไอรอไม่ใช่ความเห็นของไอติมไม่ใช่ความเห็นของคณะอนุชุด26นะคะไม่มีอันไหนเป็นความเห็นเลยค่ะที่เขาเปิดออกมาเนี่ยข้อเท็จจริงล้วนๆพยานหลักฐานล้วนๆเส้นเงินอะไรต่างๆต่อมีอะไรมันไม่มีอันไหนเป็นความเห็นของเขาเลยไอ้ที่เรามาพูดกันในรายการเนี่ยยังมีความเห็นใช่ไหมคะมีความเห็นทางกฎหมายมีความเห็นทางการตีความทางการเมืองแต่ที่เขามาเปิดเนี่ยคุณผลิตกับคุณยิ่งชีพมาเปิดเนี่ยข้อเท็จจริงหลักฐานพยานที่คุณรุทพลรับแล้วว่าอยู่ในสำนวนนะคะแล้วสุดท้ายข้อที่3ซึ่งจริงๆมันคือทั้งหมดเลยก็คือกฎหมายเนี่ยเขาให้กกตเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ตัดสินแทนศาลนะคะเขาให้เพียงเห็นว่ามันมีตัวอยู่อะมันมีช่องมันมีอะไรที่ดูแล้วมันมีความให้เชื่อได้ว่าเนี่ยมันมีการทุจริตหรือว่าทำให้เกิดการเลือกที่ไม่สุจริตเที่ยงธรรมขึ้นเนี่ยส่งให้ศาลพิจารณาแต่ที่คุณแสวงพูดมาว่าต้องเข้าเงื่อนไข3องค์ประกอบนี้เนี่ยดิฉันก็ต้องถามกลับว่าอันนี้คุณแสวงกำลังทำหน้าที่ตุลาการเหรอคะถึงต้องมานั่งพิจารณาว่าถ้าไม่เข้า3ข้อนี้ไม่ส่งไม่ใช่แล้วถ้าจะบอกว่าเขามีอำนาจในการพิจารณาว่ามันควรเชื่อได้มันควรเชื่อได้ว่าหรือไม่เนี่ยดิฉันก็กลับไปที่ข้าวกะเพราขนมจีนนะคะแล้วก็อาหารสุขภาพดีของอาจารย์ปริญญาเหมือนเดิมว่าประชาชนไทยไม่ได้รับประทานหญ้าสดเอาอย่างนี้คุณช่อเดี๋ยวผมจะถามคุณช่อกับอาจารย์ปริญญากับคำถามง่ายๆเอาหลักฐานหลอกโทรศัพท์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเอาขึ้นมาแล้วผมจะถามแบบตรงไปตรงมาว่าไอ้หลักฐานแค่เนี้ยมันทำให้คุณเชื่อได้ว่าหรือเปล่าว่ามันมีการทุจริตเพราะให้ความเป็นธรรมกับคนที่ถูกกล่าวหาพาดพิงอย่างคุณกรวีบอกเฮ้ยทำไมก็คุยก็ไม่มีอะไรนี่ก็คุยมันก็แค่โทรศัพท์หลอกเน็ตคุณไม่มีหลักฐานคุณไม่มีคลิปเสียงที่มันยืนยันชัดเจนว่านี่คือการหัวกันคือการโกงกันเพราะฉะนั้นคุณจะมาบอกได้ยังไงว่าเราโกงเอาเดี๋ยวพักสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาวิเคราะห์ประเด็นนี้นะฮะหลักฐานที่เชื่อได้ว่าแล้วอะไรคือเชื่อได้ว่าพักสักครู่ครับครบรอบ 5 ปี ถกไม่เถียงแฟนรายการตัวจริงห้ามพลาดกับบ็อกเซตสุดพรีเมียมคุ้มสุดๆเพียง799 บาทคุณจะได้รับไอเทม4รายการ 1. เสื้อรุ่นประวัติศาสตร์ 2. ลายเซ็นจากผมถิ่นโชคกมลกิจ 3. ยาดมสมุนไพรอุ้ยอันโอสถรุ่น Limited Edition และ 4. สติกเกอร์เซ็ตสุดกวนเอาไปแปะให้สะใจสั่งซื้อด่วนวันนี้ส่งฟรีได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิบ้านพระพรรีบหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR Code บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยช้าหมดอดแน่นอนนิทานเรื่องฝันดีกับตุ่มใส
ณโรงเรียนหมู่บ้านแห่งปัญญาน้องฝันดีลูกกระต่ายน้อยแสนใจดีหิ้วกระติกน้ำเบอร์รี่สีแดงที่ดูน่ากินมาโรงเรียนน้ำในกระติกดูน่ากินจังขอพวกเราชิมหน่อยได้ไหมน้องฝันดีกำลังจะเปิดฝากระติกแบ่งให้เพื่อนแต่เอ๊ะน้องฝันดีรู้สึกมีไข้เจ็บจี๊ดๆในลำคอแถมพอแบมือออกดูก็เห็นตุ่มใสเล็กๆกระจายอยู่บนฝ่ามือด้วยถ้าไม่ให้เพื่อนกินเพื่อนจะโกรธไหมนะแต่ถ้าให้เพื่อนกินเพื่อนต้องเจ็บคอเหมือนเราแน่ๆเลยน้องฝันดีจึงตัดสินใจเก็บกระติกน้ำเข้ากระเป๋าทันทีขอโทษนะเพื่อนๆฝันดีเป็นตุ่มใสแบ่งน้ำไม่ได้กลัวติดเชื้อไว้หายดีค่อยกินด้วยกันใหม่นะคุณครูรีบแยกน้องฝันดีไปพักผ่อนและแจ้งคุณพ่อคุณแม่ให้มารับไปหาหมอตลอด1 สัปดาห์ที่น้องฝันดีหยุดเรียนไปรักษาตัวเพื่อนๆในห้องไม่มีใครติดโรคมือเท้าปากเลยสักคนเดียวเมื่อน้องฝันดีหายดีและกลับมาโรงเรียนเพื่อนๆต่างพากันมาขอบคุณและยกย่องให้ฝันดีเป็นฮีโร่ผู้หยุดตุ่มใสของห้องเรียนนิทานเรื่องฝันดีกับตุ่มใสณโรงเรียนหมู่บ้านแห่งปัญญาน้องฝันดีลูกกระต่ายน้อยแสนใจดีหิ้วกระติกน้ำเบอร์รี่สีแดงที่ดูน่ากินมาโรงเรียน สนับสนุนโดยอาหารแมวเหมียวเหมียวอร่อยมีประโยชน์ถูกใจเหมียวกลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมโทรไม่เถียงครับอาจารย์ปริญญาและคุณชอบพนิกาก่อนที่จะไปฟังความคิดเห็นนี่คือมุมกฎหมายของอาจารย์ปริญญานะเอาเรื่องของเชื่อได้ว่าประชาชนอย่างเราที่อาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องกฎหมายแน่นอนไม่มีทางเท่าอาจารย์ปริญญาหรอกแต่ในมุมของประชาชนที่สื่อสารไปเนี่ยสำหรับคุณชอบแล้วไอ้หลักฐานนั้นเชื่อได้ว่ามันต้องเชื่อได้ขนาดไหนว่าเชื่อได้ว่าถ้าหลอกโทรศัพท์นี่พอไหมอย่างนี้แล้วกันยกตัวอย่างคุณเชื่อคุณพิเชษฐ์หรือคุณเชื่อคุณภริษที่ว่ามันเป็นไปได้ที่คนจำนวนหนึ่งเนี่ยจากไม่ใช่การเขียนเบอร์เลือกเบอร์สวผู้สมัครสวเนี่ยที่ตรงกันหมดลำดับตรงกันเลขตรงกันแม้มันจะไม่ได้เรียงจากมากไปน้อยหรือน้อยไปมากพูดง่ายๆอยู่ดีๆฝันเห็นเลขอ่ะแล้วก็กาตรงกันหมด30-40 คนต่อกลุ่มคุณคิดว่ามันเป็นไปได้ไหมเป็นเรื่องบังเอิญหรือคุณคิดว่ามันไม่บังเอิญถ้าคุณคิดว่าคุณเชื่อคุณพิเชษฐ์คุณคิดว่าพิสิทธิ์คุณพิสิทธิ์คุณพิสิทธิ์สวพิสิทธิ์ว่ามันบังเอิญคุณก็ไม่ต้องส่งสารแต่ถ้าคุณเชื่อคุณภริษกับคุณยิ่งชีพว่าผมว่ามันไม่น่าบังเอิญนะคุณฝันเห็นเลขตรงกันเหรอว่าทำไมคน 20-30 คนการเลขเดียวการเลขตรงกันเป๊ะเรียงลำดับตรงกันเนี่ยนะอันนี้ก็คือแปลว่าเชื่อได้ว่ามันมีความผิดปกติเกิดขึ้นประชาชนเราเชื่อได้ว่ามันก็แค่ประชาชนคนที่ต้องเชื่อหรือไม่เชื่อก็คือกกต.ก็กกต.บอกว่ามันเป็นไปได้ใน1 ใน 5,000 ล้านเอาอีกหนึ่งตัวอย่างคุณเชื่อว่ามันเป็นไปได้หรือไม่ที่อยู่คุณพระดอนกับคุณกรวีเนี่ยไปอยู่ที่ Impact คือล็อกโทรศัพท์เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่ใครโทรหาใครนะเขามีว่าอยู่ตรงไหนมันคือเซลล์ไซต์คือใครโทรหาใครโดยใช้เซลล์ไซต์ก็คือเสาสัญญาณโทรศัพท์อันไหนมันก็จะระบุพิกัดได้ด้วยเวลาเขาใช้สืบอาชญากรรมใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพระดอนคุณกรวีอยู่ที่ Impact ในวันที่มีการเลือกสวบังเอิญไปกินเทปัญญากิเหรอไม่ใช่อันนั้นอยู่ที่ภูแมนเขาไม่ได้อยู่นะคุณกรวีพูดของไม่ได้อยู่นะเขายืนยันเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังมีคนขโมยโทรศัพท์ของเขาไปไม่รู้แต่เขายืนยันว่าเขาไม่ได้อยู่แล้วมันก็บังเอิญว่าไม่ได้มีคนโทรหาเขาคนเดียวแต่มีผู้สมัครโทรหาเขาเป็นจำนวนมากด้วยเป็นเรื่องบังเอิญใช่ไหมถ้าคุณเชื่อว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญคุณก็อยู่ฝั่งที่กกต.บอกว่าไม่ได้เห็นว่าไม่มีเหตุอันควรเชื่อได้ว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นแต่ถ้ามันไม่น่าบังเอิญที่พระดอนกรวีไปทำอะไรที่เลือกสวและมีสวจำนวนหลาย10คนที่ตอบผู้สมัครที่ต่อมาได้เป็นสวโทรหาแล้วมันผิดไหมการโทรหามันถามตรงๆถ้าสมมติเราถามค้านก่อนที่จะไปที่อาจารย์ปริญญานะมันผิดไหมที่โทรหาเนี่ยเดี๋ยวศาลเขาตัดสินกกต.ไม่ใช่คนตัดสินอันนี้ทำเกินบทส่วนอันเนี้ยมันเชื่อได้หรือยังว่ามันน่าจะมีความผิดปกติถ้ามันเชื่อว่าไม่ผิดปกติเลยทั้งหมดนี้คือคุณพระดอนกรวีเผอิญไปเดินเล่นที่นั่นแล้วส่วนการโทรหากันเนี่ยก็เผอิญโทรเยี่ยมคุยว่าสบายดีไหมวันนี้อากาศเป็นยังไง
ในตอนที่มีการก่อนที่จะมีการลงคะแนนเนี่ย อันนี้ถ้าเชื่อว่าเป็นเรื่องบังเอิญก็ไม่มีเหตุอันควรที่จะสงสาร นี่คือมุมของประชาชนมุมของนักกฎหมาย เชื่อได้ว่า อย่างนี้มันเชื่อได้ว่าไหมฮะ คือเชื่อได้ว่าเนี่ยคือมันประกอบเหตุการณ์เข้ามาด้วยกันอะว่าการเลือกสวเนี่ยมีท่านใดบ้างได้รับเลือกไปโดยไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรม วินยูชนคนทั่วไปพิจารณาดูอันนี้มันให้ศาลเขาพิจารณาดูแล้วกันกกตก็ต้องส่งไปถ้าหลักฐานมันถึงขนาดที่เรียกว่า ถ้าภาษากฎหมายแต่เดิมเรียกมีมูลมันดูแล้วนี่มันมากกว่ามีมูลด้วยนะมีหลักฐานอันควรเชื่อมีมูลบางทีมันแค่ไปนำสืบมันต่อในศาลแต่มีคนเชื่อได้ว่าคือมันต้องหนักแน่นนะครับมีหลักฐานมีไม่ใช่อย่างเดียวนะคือลำพังเนี่ยนะครับมีแค่ไปประชุมด้วยกันนะครับไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งในกรุงเทพซอยรางน้ำมีการโทรศัพท์หากันมันอาจจะไม่เพียงพอแต่ประกอบหลายอย่างเข้าด้วยกันเนี่ยมันเห็นอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยคนที่มีดุลพินิจในการส่งนี่คือกกต.ทีนี้ผมเรียนว่างี้ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่กกต.ต้องเข้าใจโอเคเรื่องนี้กกต.ต้องเข้าใจแล้วผมเข้าใจอาจารย์ครับแต่ผมต้องพักเพราะว่าผมหมดเวลาต้องคืนเวลาให้กับสถานีเราไปต่อกันกกต.ต้องเข้าใจอะไรคุณผู้ชมตามมาฟังนะกกต.ต้องเข้าใจแล้วนะฮะคุณกรวีโพสต์ว่ายังไงเดี๋ยวมาไล่เรียงกันนะครับและคำถามสำคัญที่ถามทั้งสองท่านเลยนะครับทั้งสองท่านคิดว่ากกต.จะลงมติวันไหนยังไงเมื่อไหร่คิดว่านะครับและคิดว่าจะออกมาในแนวทางไหนส่งฟ้องทั้งหมดไม่ส่งฟ้องเลยหรือส่งฟ้องบางส่วนติดตามนะครับในออนไลน์ถกไม่เถียงสำหรับทีวีครับขอบคุณทั้งสองท่านก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาในเวลาเที่ยงคืนไงคุณชอบไปคิดมาก ไม่ได้โทรไปเที่ยงคืน เราโทรตอนก่อนเลือก เฮ้ยเขาบอกมันโทรกันถึงเป็นตี 3 ตี 4เลยไม่ใช่เหรอวะมันก็คงโทรก่อนกับหลังอะทั้งมันเช็คกันเช็คอะออนไมค์ยังครับคุณผู้ชมออนไมค์กันแล้วนะฮะรบกวนหน่อยนะครับเข้ามาฮะช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาต่อเนื่องได้นะครับคุณผู้ชมเรามีโหวตนะเราถามว่าคุณคิดว่าหัวสวส่งผลต่อความเชื่อมั่นรัฐบาลหรือไม่รัฐบาลบอกไม่เกี่ยวรัฐบาลนะเว้ยไม่เกี่ยวนะรัฐบาลเราบริหารนี่คนสวคุณก็ไปว่ากันเรื่องสวที่มันเกี่ยวอะไรกับรัฐบาลแล้วมันมาก่อนรัฐบาลชุดนี้อีกไม่คำพูดอย่างนี้ไงถูกไหมเราก็ต้องสื่อสารให้มันครบเพียงแต่ว่าท่านคิดว่าอย่างไรก็โหวตเข้ามานะครับคุณคิดว่าส่งผลแน่นอนแหละต่อความเชื่อมั่นกับไม่ส่งผลโหวตกันเข้ามาตอนนี้ประมาณ 1,600 1,700 โหวตขอสัก 3,000 โหวตได้ไหมฮะวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับคุณผู้ชมยังอยู่กับ2ท่านแน่นอนนะฮะอาจารย์ปริญญาและคุณชอบพนิกานะฮะคุณผู้ชมเชื่อได้ว่าไม่จบนะไอ้คำว่าเชื่อได้ว่าเนี่ยเพราะจริงๆเชื่อได้ว่าเลื่อนมันเป็นสิ่งมันไม่รู้ไงว่าไอ้เชื่อได้ว่าที่อาจารย์พูดใช่คือองค์ประกอบหลายอย่างผมอธิบายอย่างนี้กกตเนี่ยมีหน้าที่ที่ต้องดูแลการเลือกตั้งสสและการเลือกสวให้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมโอเคอย่างนี้หน้าที่กกตที่ต้องทำอาจารย์เดี๋ยวผมให้อาจารย์พูดต่อเลยนะครับพร้อมยังเสร็จยังนึกว่าเข้าแล้วโอเคยังพร้อมนะเราเอาเลยนะพร้อมครับ5 4 3 2กลับเข้ามาครับถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์นะครับอยู่กับ2ท่านนะครับรองศาสตราจารย์ดร.ปริญญาเทวานรุมิกุลนะครับอาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับและคุณช่อพนิกาวานิชนะฮะกรรมการบริหารคณะก้าวหน้านะฮะพูดคุยกันแน่นอนครับประเด็นสำคัญที่ผมเชื่อว่าคอการเมืองหรือประชาชนคนทั่วไปให้ความสำคัญอย่างยิ่งก็คือคดีสวจะหัวจะโกงหรือแล้วแต่ที่ใครจะเรียกนะฮะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าหัวสวครั้งนี้นะฮะมันส่งผลต่อความเชื่อมั่นรัฐบาลหรือไม่อย่างไรโหวตกันเข้ามาหน่อยครับใน YouTube ตอนนี้เราตั้งโหวตนะฮะส่งผลไม่ส่งผลขอสัก 3,000 โหวตได้ไหมฮะตอนนี้เกือบ 2,000 โหวตแล้วนะครับ 3,000 โหวตครับอาจารย์ปริญญาพูดคุยกันต่อเลยนะฮะอาจารย์บอกว่ากกต.ต้องเข้าใจก่อนนะมีหน้าที่ในการจัดการเลือกตั้งให้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมโอเคต่อเลยฮะเลือกตั้งคือสสส่วนสวเขาเรียกการเลือกสวเนี่ยนะครับสำคัญมากนะครับเพราะสสเนี่ยจะไปเลือกนายกเราจะกลายเป็นครม.เป็นรัฐบาลบริหารบ้านเมืองถูกครับนะครับ ส่วนสวเนี่ยจะไปเลือกศาลรัฐธรรมนูญ
ไปเลือกปปชเลือกกกตเลือกสตงที่ตึกถล่มมานะฮะแล้วก็องค์กรอิสระดังนั้นเนี่ยนะครับใครจะเข้ามาเป็นสสมาเป็นสวเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลย ถูกครับ นะครับเพราะว่าสสก็เป็นรัฐบาลส่วนสวก็ไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญกกตปปชองค์กรอิสระดังนั้นเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่กกตต้องทำหน้าที่นะครับว่าทำยังไงให้การเลือกเป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมแล้วถ้าเห็นว่ามีหลักฐานเชื่อว่าเนี่ยไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรมละต้องส่งศาลทีนี้ปัญหาของเรื่องคือว่าเรื่องเนี้ยนะครับเขาเขียนพรปไม่ดีนะครับอาจจะไม่ดีตั้งแต่เจตนาด้วยหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้นะคือโดยหลักแล้วในคดีกฎโดยทั่วไปเช่นสมมติผมเป็นผู้เสียหายทางอาญาตำรวจไม่ดำเนินคดีอัยการไม่ส่งฟ้องผู้เสียหายเนี่ยไปฟ้องตรงที่ศาลได้นะครับหรือคดีเช่นฟ้องตรงตามรัฐธรรมนูญเนี่ยนะถูกละเมิดสิทธิ์ไปฟ้องศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยถ้าผมไปร้องตามพรปเนี่ยนะครับต้องไปร้องที่ผู้ตรวจการก่อนผู้ตรวจการไม่ยอมส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญผมก็ไปฟ้องตรงได้แล้วหลักเป็นอย่างนี้ไงว่าถ้าเกิดองค์กรอิสระที่ทำหน้าที่คัดกรองไม่ส่งเนี่ยนะครับหรือในกระบวนการยุติธรรมนะตำรวจอัยการไม่ส่งฟ้องต่อศาลผู้เสียหายฟ้องเองได้แต่เรื่องนี้เนี่ยไม่มีช่องนี้เลยถ้ากกตไม่ส่งก็ไม่มีใครฟ้องต่อศาลได้ก็คือจบเลย ถ้ากกตบอกวันนี้เอาละทีนี้ชอบไม่ส่งนะผมเนี่ยก็พูดอย่างนี้ว่าก็ขอให้เป็นเรื่องของศาลเถอะถ้ามีหลักฐานเพียงพอแล้วว่าไม่เที่ยงธรรมไม่สุจริตทีนี้ที่ผมเป็นห่วงเนี่ยก็คือคุณแสวงบุญมีพูดตรงๆเป็นห่วงท่านแสวงเพราะท่านชี้แจงมาพูดเรื่องรัฐธรรมนูญมาตรา226มันไม่ครบคือตาม226เนี่ยต้องทุจริตเท่านั้นถึงจะส่งผมฟังดูเป็นอย่างนั้นนะแต่ตามมาตรา62พรปเนี่ยนะครับแค่ทำให้การเลือกไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรมก็ต้องส่งแล้วก็ต้องส่งละทีนี้การมีโพยเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ใช่การทุจริตถ้าไม่มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวแล้วกกตเขาก็ถือว่าเป็นแค่ไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรมเพราะถ้าทุจริตในกกตก็ต้องดำเนินคดีกับคนที่เขาไปเก็บโพยแล้วไงถูกต้องนะฮะทีนี้จุดตัดอยู่ตรงนี้ถ้าหากว่าการมีโพยและเลือกตามโพยเนี่ยไม่ใช่การทุจริตก็ไม่ต้องส่งศาลฎีกาเพราะไม่ทุจริตต่อให้รู้เห็นก็ไม่ทุจริตนะครับแต่ผมย้ำว่าตามมาตรา62นะครับอันนี้การกระทำบุคคลอื่นเนี่ยขอเพียงแค่ไม่สุจริตทำให้การเลือกไม่เที่ยงธรรมไม่สุจริตเนี่ยซึ่งเป็นหน้าที่กกตต้องส่งแล้วผมเรียนว่าตามเนื้อผ้านะครับในสิ่งที่มันเกี่ยวข้องอะไรยังไงประกอบกันเข้ามาแล้วเชื่อว่าใครเกี่ยวข้องกับการเลือกที่ทำให้ไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรมบ้างก็ส่งศาลฎีกาไปเถอะให้ศาลฎีกาเขาพิจารณานะครับทีนี้กกตเนี่ยนะครับพอพูดถึงมาตรา226เนี่ยผมก็เกรงว่ากกตท่านจะตัดแค่ต้องทุจริตเท่านั้นถึงส่งโพยไม่ทุจริตจึงไม่ส่งอันนี้ผมคิดว่ามีปัญหาแล้วนะครับเพราะว่ากกตคุณแสวงบุญมีต้องเข้าใจว่าการเลือกสวเนี่ยมันมีมาตรา62ของพรปซึ่งเพียงแค่ไม่ต้องทุจริตนะครับแค่รู้เห็นการกระทำบุคคลอื่นที่ทำให้การเลือกไม่สุจริตและเที่ยงธรรมก็ต้องส่งแล้วก็ว่าตามเนื้อผ้านะครับเกี่ยวข้องใครบ้างนะครับผมเองก็ไม่ล่วงรู้ได้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่คุณสุภชัยพูดด้วยมันมี2คณะแรกเนี่ยคือคณะสืบสวนไต่สวน26ครับแล้วกกตเขาอย่างนี้เขาจะลงมติเลยก็ได้แต่กกตเขามีอีกคณะหนึ่งขึ้นมานะครับวินิจฉัยชี้ขาดมาดูอีกทีคณะวินิจฉัยก็ดันสวนกับคือหมายถึงว่าสวนทางกันเลยซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าคณะ36เอาด้วยความเคารพเราก็ไม่รู้ว่า36ผมได้เชียร์ก็เปิดให้หมดเลยคุณชอบกันเชียร์แล้วทีนี้ข้อที่กกตจะต้องไม่ลืมเนี่ยนะครับผมก็ย้ำนะตรงนี้นะว่าความผิดของกกตเนี่ยนะครับถ้าหากว่ามีหน้าที่ต้องควบคุมการเลือกสวให้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมแล้วไม่ทำหน้าที่เนี่ยคนชอบพูดเรื่อง157ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยพรปกกตเนี่ยมันมีความผิดเป็นการเฉพาะกกตมาตรฐานความรับผิดทางกฎหมายสูงกว่าพนักงานของรัฐข้าราชการโดยทั่วไปครับเพราะเป็นคนคุมประตูเข้าไปสู่สภาผู้แทนกับผู้ที่สภาซึ่งจะเป็นเรื่องรัฐบาลกับองค์กรอิสระและศาลรัฐธรรมนูญดังนั้นเนี่ยความรับผิดกกตจึงสูงกว่าอยู่ที่มาตรา69พรปกกตนะครับ69ใช่ครับถ้าหากเป็นมาตรา157เนี่ยคุณทิมครับการปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบเนี่ยจะต้องประกอบด้วยเจตนาพิเศษคือทุจริตเช่นผมปฏิบัติหน้าที่แบบนี้หรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่แบบนี้เพราะผมได้ผลประโยชน์หรือผมได้เงินหรือผมมีเจตนากลั่นแกล้งผู้หนึ่งผู้ใดถึงจะผิด157ซึ่งมันพิสูจน์ยากแต่ตามพรปกกตมาตรา69เนี่ยขอเพียงการกระทำ
หรือละเว้นการกระทำเนี่ยนะครับมิชอบด้วยหน้าที่ก็ผิดแล้ว แล้วหน้าที่กกตคืออะไรควบคุมดูแลการเลือกสวให้เป็นโดยสุจริตเที่ยงธรรมแล้วถ้ามีหลักฐานที่เชื่อได้ว่ามันเกิดเหตุไม่เที่ยงธรรมไม่สุจริตแล้วเนี่ยแล้วไม่ส่งเนี่ย เรียบร้อย เจอ 69แน่ผมว่าเรื่องนี้เนี่ยเรื่องสำคัญนะครับ เพราะว่าผมย้ำนะครับท่านรัฐมนตรียุติธรรมก็ดีหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยจะไปบอกว่าเรื่องนี้เอามาเปิดเผยได้ไงเนี่ยแต่เมื่อกกตลงมติเมื่อไหร่เนี่ยเอกสารนี้เนี่ยนะครับมันต้องเปิดเผย ขณะนี้ไม่เปิดเผยเพราะว่าก็ถือว่าอยู่ในกระบวนการ เพราะนี่เป็นเอกสารสาธารณะไม่ใช่ความลับส่วนบุคคล หรือกิจการค้าของผู้ใดเรื่องของบ้านเมืองเรื่องของผู้แทนปวงชนเรื่องของสว นี่คือเรื่องของประเทศชาติ ใช่ครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ดีกว่าคือเปิดให้หมดเลยนะครับทั้งชุด26 36เนี่ยคุณช่อเอาอย่างนี้ ไม่รู้แหละว่ากกตจะไปทรงไหนเนาะแต่ถ้ามาทรงแบบว่าก็ไม่ส่งอ่ะก็ไม่มีหลักฐานที่เชื่อได้ว่า แล้วก็จบอยู่แค่นี้เลย ปึ้งไปต่อไม่ได้เลย ถ้าเป็น คุณชอบคิดว่า move ต่อไปของประเทศชาติหรือประชาชนที่มีอารมณ์ร่วมกับเรื่องนี้แล้วก็ติดตามข่าวสารเนี่ยเฮ้ยอาจารย์ประเด็นก็บอกแล้วไงเราฟ้องตรงอะไรก็ไม่ได้เลยนะมันจบอยู่แค่เนี้ยแล้วคุณชอบคิดมันจะไปยังไงต่อ คือดิฉันก็คิดว่าจะเป็นปฏิบัติการฟรีชีพเมื่อสักครู่ก่อนเข้ารายการเนี่ยคุยกันอยู่ว่าดิฉันได้ยินนักกฎหมายหลายท่านเนี่ยพูดมาว่าที่เรานั่งลุ้นกันว่าจะส่งกี่คนเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นจริงในทางกฎหมาย เพราะว่าคณะชุด 26 เนี่ยเป็นคณะเขียนสำนวน 36 เนี่ยพิจารณาสำนวน แล้วกกตชุดใหญ่เนี่ยมีอำนาจพิจารณาเพื่อส่งต่อไปยังศาลหรือไม่นะคะทีเนี้ยไอ้สำนวนที่ตั้งต้นมาเนี่ยมันคือ 229 คนเพราะฉะนั้นถ้ากกตจะบอกว่าจะส่งคนนี้ไม่ส่งคนนี้ส่งคนนี้ไม่ส่งคนนี้เป็นฟันปลาหรือเป็นกลุ่มหรือเป็นจังหวัดหรือเป็นอะไรก็ตามเนี่ยมันทำไม่ได้เพราะว่าสำนวนมันมาอันเดียวกันมันไม่สามารถแยกสำนวนในชั้นของกกตชุดใหญ่ได้เพราะฉะนั้นอันนี้ดิฉันไม่ทราบนะเดี๋ยวฟังความเห็นของอาจารย์ปริญญาแต่ดีฮะว่ามันแปลว่าเราลุ้นหวยแค่2ตัวเปล่าก็คือหวยว่าส่งหมดซึ่งพูดตรงๆนะส่งหมดเนี่ยถ้าดูจากกรรมกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของกกตเท่าที่ผ่านมาเนี่ยโหโอกาสมันความเป็นไปได้เท่ากับเท็กซัสศูนย์อะไรนะจุด27ล้าน27 ครั้ง1 ต่อ 5,000 ล้านนั่นแหละล้าน20ความเป็นไปได้พอๆกันนะคะแต่ถ้าส่งหมดถ้าไม่ส่งทั้งหมดเนี่ยดิฉันคิดว่าอันนี้เข้าสู่ปฏิบัติการกามิกาเซ่ละก็คือมันจบจริงมันไปต่อไม่ได้ในแง่ของการเอาผิด229 คนนี้แต่ความผิดมันจะไปลงกกตแทนถ้าในมุมการเมืองมันมีโอกาสไหมที่เอายอมคามิกาเซ่ที่คุณบอกไงคามิกาเซ่ความหมายคือผมไม่ได้กล่าวหาใครนะแต่กำลังจะบอกว่าเฮ้ยตัดจบที่กูนี่แหละจบใช่ก็เป็นไปได้ไหมก็อาจจะเป็นไปได้อันนี้ก็ต้องถามนักกฎหมายนะแต่ดิฉันคิดว่าถ้าดูทรงการเมืองเนี่ยสู้พลีชีพกกตดีกว่าเพราะว่าถ้าส่งบางคนนะสมมติส่งกับบางคนเป็นไปได้ก่อนนะสมมติส่งบางคนเป็นไปได้เนี่ยต่อให้ส่งกี่คนก็ตาม1กกตก็ซวยอยู่ดีคือยังไงกกตก็โดนร้องอยู่ดีอะต่อให้ส่งบางคน2มันจะยิ่งกลายเป็นว่ายังไงเรื่องมันก็เข้าสู่ศาลแล้วคุณส่งคนนี้ไปแล้วการกระทำของเขาเนี่ยมันไปพัวพันกับอีกคนนึงที่ไม่ได้ถูกส่งฟ้องไปด้วยแล้วศาลสืบต่อมันก็ไม่จบอยู่ดีกลายเป็นว่ามันจะลากกันมาทั้งยวงอยู่ดีหรือไม่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูทรงทางการเมืองของระบอบสีน้ำเงินแล้วเนี่ยเขาจะตัดจบก่อนขึ้นศาลให้ได้คือตัดจบในแถวที่เขาในย่านที่เขาควบคุมได้เพราะว่าพอขึ้นสู่ศาลแล้วเนี่ยมันก็เห็นนะเขาเข้าคุกกันมาหลายท่านโดนตัดสิทธิ์กันมาหลายท่านใช่ไหมคะในชั้นศาลเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องตัดจบก่อนเพราะฉะนั้นดิฉันเลยคิดว่าในทางการเมืองเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดปฏิบัติการกามิกาเซ่ของกกตซึ่งคือพูดแล้วก็สะท้อนใจเนาะแน่นอนประชาชนจะด่าแต่ดิฉันขอใช้คำนี้จริงๆมันจะอาจจะหยาบคายหน่อยนะเราเข้าออนไลน์แล้วนะมันเป็นระบบหน้าด้านอะคือด่าก็ด่าไปด่าก็ปิดมือถือเอาไปพักผ่อนเกาะตะลุเตาเลือกเกาะซะด้วยเห็นว่ามันอยู่แถวสตูลไม่ต้องสนใจอาการเหมือนอะไรรู้ไหมคะเหมือนเวลาที่ช้างหรือนกกระจอกเทศเขาเจอภัยอ่ะแล้วเขาก็จะเอาหน้าซุกหรือช้างเขาก็จะยืนหลับตาเพราะว่าถ้าเขาหลับตาเขาไม่เห็นละว่ามันมีภัยคุกคามเขาอยู่มันเป็นอาการแบบนั้นอ่ะซึ่งด้วยระบอบแบบนี้หรือที่ประชาชนจะอยู่กันแล้วเราไม่ได้พูดถึงแค่เรื่องหัวสวนะระบบหน้าด้านแบบนี้ไปกับทุกอย่างเลยนะตั้งแต่น้ำมันเถื่อนดินจำได้ไหมครับทุกวันนี้มีใครผิดหรือยังหายไปกับกลีบเมฆโกงสอบราชการท้องถิ่นตกลงจะตัดจบที่อธิบดีคนไหนแถวไหนยังไม่รู้แต่ขึ้นไม่ถึงสูงกว่านั้นแน่นอนทั้งที่ดิฉันนั่งอยู่ในกมทที่สอบกันเนี่ย
เขายืนยันกันหมดว่าบุคคลระดับสูงกว่าอธิบดีแน่นอนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ แต่ก็จะไปกันแบบเนี้ยก็หลับตาแล้วก็ไปแบบเนี้ยเพราะว่าในเมื่อฉันหลับตาซะแล้วฉันปิดหูซะแล้วฉันก็มองไม่เห็นการด่าของผู้คนแล้วขอบคุณที่คุณชอบวิเคราะห์ประเด็นนี้เพิ่มเติมเพราะว่ามันเป็นหนึ่งในข้อมูลที่ผมติดตามแล้วก็มีคนพูดถึงนะว่าสุดท้ายเนี่ยอาจารย์ปริญญาก็คือว่ามันอาจจะจบตัดตอนอยู่ที่แค่นี้ก็คือแล้วแต่มันก็มีคนถามว่าแล้วกกตยอมติดคุกเหรอมันก็เกิดคำถามแล้วกกตยอมติดคุกแทนเลยเหรอซึ่งเราก็ไม่ได้บอกว่าเขาจะติดหรือไม่ติดยังไงผมไม่รู้นะฮะแต่มันเป็นหนึ่งใน conversation ที่ผมติดตามแล้วมีคนถามไงว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันจะจบที่ไหนจบยังไงก็นี่ไงจบที่ไม่ส่งหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็จบที่ชั้น เพราะว่าถ้ากกตบอกว่าไม่ส่งก็คือไม่ส่งเราไม่มีช่องทางอื่นแล้วนะฮะที่อาจารย์บอกไม่มีช่องทางอื่นในการที่จะไปทำเรื่อง จน ไป ถึง ต่อ ขนาดนี้ แล้ว ยังไม่มีช่องทางอื่น ใช่ไหมฮะ แต่มันมี ช่องทาง ไปศาลอื่นมี แต่ไม่ใช่เรื่องนี้ศาลอื่นเช่นไปฟ้องหมิ่นประมาททีนี้คนที่เขาถูกฟ้องหมิ่นประมาทเนี่ยนะครับก็เป็นสิทธิของผู้ฟ้องนะเพราะเป็นเรื่องเสื่อมเสียชื่อเสียงเขานะครับก็ถือว่าถ้าฟ้องกันแล้วก็ถือโอกาสไปพิสูจน์กันในศาลนะครับเรื่องหมิ่นประมาทเนี่ยผมเรียนแบบนี้นะเผื่อคุณทิมจะศึกษาข้อกฎหมายไว้เกิดจะโดนฟ้องขึ้นมาไม่ใช่ไม่เคยโดน คือถ้าหากว่าเป็นการติชมด้วยความเป็นธรรม ครับนะครับก็ถือว่าไม่ผิดเอางี้ที่เราคุยกันเอาถึงตัวนี้ก่อนนะฮะเรามีข้อไหนไหมที่เข้าไหมผมเนี่ยติชมด้วยความเป็นธรรมแล้วเรามีอันไหนที่เราเข้าที่ติชมไม่ฟังสงสัยดิฉันจะดูอาฆาตมาตร้ายลดโทนแป๊บนึงทันไหมไม่ทีนี้แต่ถ้าเกิดผิดขึ้นมานะครับยังมีทางสู้อีกที่มาตรา230คือถ้าเป็นเรื่องจริงนะครับไม่ต้องรับโทษถ้าเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะนะเรื่องส่วนตัวศาลไม่พิสูจน์แต่ถ้าเรื่องส่วนประโยชน์สาธารณะเนี่ยถ้าพิสูจน์ได้ว่าเป็นเรื่องจริงถึงผิดก็ไม่ต้องรับโทษทีเนี้ยด้านนี้ไอ้ตรงเนี้ยนะครับก็เป็นเรื่องที่เรียกว่าถ้าหากว่ามีการฟ้องร้องกันเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการต้องพิสูจน์เพราะว่ายิ่งชีพถ้าเขาถูกฟ้องขึ้นมาเนี่ยเขาไม่อยากติดคุกก็ต้องขอศาลพิสูจน์ว่าที่พูดไปนั้นเนี่ยเป็นเรื่องจริงเนี่ยมันก็จะเป็นศาลที่พิสูจน์แต่มันไม่เรื่องเกี่ยวกับการตัดสินอะไรเงี้ยมันอีกศาลหนึ่งนะครับทีนี้ผมเรียนว่ากลับมาที่ศาลฎีกาเนี่ยนะครับผมเรียนว่ากันตามเนื้อผ้าเถอะถ้ากกต.ท่านทำหน้าที่อย่างสุจริตเที่ยงธรรมโปร่งใสปัญหาก็คงจะไม่เกิดนะครับเรื่องกกต.เลือกสวเนี่ยผมเองก็พูดตั้งแต่ก่อนเลือกแล้วนะ2 ปีก่อนว่ากกต.เนี่ยต้องหาทางป้องกันนะเพราะระบบที่อาจารย์มีชัยออกแบบไว้เนี่ยหัวกันแน่นอนทำนายไว้แล้วนั่นกกต.ก็ไม่ทำอะไรอย่างเพียงพอไปทำเอาคืนโน้นคืนวันเลือกระดับประเทศแล้วก็เดินเก็บโพยแล้วก็ไม่ว่าอะไรแล้วนี่ผ่านไป2 ปีกว่าก็ยังไม่ว่าอะไรนะครับผมเรียนว่าอย่างนี้นะครับเกณฑ์เนี่ยมันคือสุจริตและเที่ยงธรรมไหมไม่ใช่ทุจริตถ้าตัวเองไม่ได้ทำแต่รู้เห็นนะครับคือทำเองก็ต้องส่งถ้าตัวเองไม่ได้ทำแต่ถูกเลือกแต่รู้เห็นกับการทำนะครับก็ต้องส่งศาลฎีกาทีนี้ผมยกตัวอย่างนะครับว่าไอ้ไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรมเนี่ยนะครับมันจะมีอะไรได้บ้างนะครับก็มีมาตรายกตัวอย่างมาตรา96ยังไงฮะอาจารย์อันนี้น่าสนใจมากนะครับคือการเลือกระดับประเทศให้ดำเนินการดังนี้นะครับไอ้ตรงวงเล็บ4เนี่ยก็พูดถึงนี้ฮะถ้ามีกลุ่มใดนะที่เลือกเป็นอยู่เนี่ยมีผู้ไม่ได้รับคะแนนเลือกนะ110ขึ้นไปนะคือหมายว่าตัวเองไม่ได้คะแนนเลยไปพีชีพอย่างเดียวเนี่ยก็เรียกพีชีพ10%ขึ้นไปนะครับของจำนวนผู้เลือกระดับจังหวัดนะให้สันนิษฐานว่ามีการสมยอมกันในการเลือกและถือว่าการเลือกไม่เป็นโดยสุจริตและเที่ยงธรรมให้ผอ.การเลือกระดับประเทศคือคุณแสวงบุญมีเนี่ยดำเนินการให้เลือกใหม่มีข้อนี้เหรอมีตรงนี้ครับมาตรา96วงเล็บ4ปรากฏว่าหลายกลุ่มเนี่ยมีคะแนนผู้พีชีพเนี่ยเกิน 10% เยอะแต่คุณแสวงไม่ทำอะไรเห็นไหมครับกฎหมายรายละเอียดเยอะมากกฎหมายสันนิษฐานนะครับว่ามีการสมยอมกันและสมยอมกันก็แปลว่าการเลือกไม่เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมแล้วเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้ามันมีโพยขึ้นมาเกี่ยวเนี่ยอ้างอิงเทียบเคียงกับมาตรา96คุณถ้ากกต.ไม่ส่งเนี่ยผมเรียนว่าอย่างนี้นะครับเรื่องมันคือผมย้ำอีกทีนะครับไม่ใช่157นะเพราะ157ต้องมีหลักฐานว่ามีเส้นเงินเข้ามาแต่69ของพรบกกต.เนี่ยแค่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบด้วยหน้าที่ก็ผิดมีความผิดแล้วดังนั้นผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าในข้อนี้นะครับกกต.ต้องทราบนะว่าองค์ประกอบเนี่ยไม่ใช่เรื่องต้องทุจริตโอเค
ขอเพียงแค่ทำให้การเลือกไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรมแล้วตัวเองรู้เห็นถ้าตัวเองไม่ทำเองนะทำเองก็ต้องส่งถ้าไม่ทำเองแต่รู้เห็นก็ต้องส่งองค์ประกอบมันมีแค่นี้ผมเรียนว่าตอบคำถามคุณช่อนะคือเรื่องนี้ว่ากันตามเนื้อผ้าแล้วก็เนื้อผ้าคืออะไรครับไม่เกี่ยวกับสวสีอะไรจะเป็นสีไหนก็แล้วแต่นึกออกไหมครับอย่างคุณสุภชัยพูดอ่ะคือไม่ต้องดูแล้วเป็นใครนะครับถ้าใครมีพฤติกรรมแบบนี้ก็ยึดกันไปตามสมควรไม่เกี่ยวกับว่าเป็นฝักใฝ่พรรคไหนทีนี้คำถามคือมันจะเลือกส่งไม่ส่งได้เหรอมันอย่างนี้ครับผมยกตัวอย่างนะมี2กลุ่มก่อนเบื้องต้นกลุ่มหนึ่งคือเป็นสวที่ประกาศรับรองไปแล้วอีกกลุ่มหนึ่งคือผู้ที่ไม่ได้เป็นสวแต่เป็นผู้เกี่ยวข้องเนี่ยก็แยกเป็น2กลุ่มละ138 คนกับ91 คนใช่อันนี้ก็เป็น2กลุ่มละที่อาจจะมีการลงมติที่แตกต่างกันทีนี้ในกลุ่มสวด้วยกันก็มีความต่างนะครับเช่นคนนี้มีหลักฐานว่าเป็นคนทำเองเลยอันนี้เป็นกลุ่มที่ไม่ได้ทำแต่เชื่อว่ารู้เห็นก็แยกละหรือผมฟังข่าวมานะครับไม่แน่ใจว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าคือนะครับพอดีตอนต้นๆเนี่ยกกต.ท่านให้ข่าวว่าเรากำลังพิจารณาไปทีละจังหวัดผมก็ทันทีเพราะที่มีปัญหาเนี่ยมันคือระดับประเทศที่ Impact ใช่คือผมมาประดิษฐ์ประต่อกันที่แท้ท่านจะถือว่าการมีโพยเนี่ยไม่ทุจริตไม่ส่งก็เลยไล่ไปทีละจังหวัดสมมตินะใช้กรอบว่าเราไม่แตะระดับประเทศเอาแค่จังหวัดนึกออกไหมครับก็ไปไม่ถึงจบก็จะไปเฉพาะพวกใครที่มีหลักฐานแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงอาจารย์ด้วยความเคารพจังหวัดพอดีคุณช่อเขาพูดยกตัวอย่างให้ฟังนะคุณช่อยกประเด็นเรื่องของมันเป็นสำนวนเดียวกันใช่ไหม229 คนมันไม่สามารถที่จะแยกเป็นรายบุคคลได้นั่นหมายความว่ามันมีแค่ทางเลือก2ทางเลือกคือ1ฟ้องหมดกับ2ไม่ฟ้องทั้งหมดนี่คือคุณช่อกำลังสงสัยว่ามันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าสงสัยว่านะมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่ามันเป็นอย่างนี้หรือเปล่ามันแยกอย่างที่ผมว่าได้ไงแยกได้ก็คือแยกกลุ่มสวแยกกลุ่มผู้เกี่ยวข้องใช่ครับแยกกลุ่มนักการเมืองครม.ไม่รู้แบบคุณช่อเช่นถ้าก็ถือว่าโพยไม่มีปัญหาแล้วเราก็ไปเก็บแล้วดังนั้นเนี่ยระดับประเทศไม่มีปัญหาเลยเอาเฉพาะจังหวัดพอโอเคตอนนี้ขอบเขตของคนที่จะโดนส่งไปก็จะเหลือแค่จังหวัดประเทศเนี่ยซึ่งมากกว่าก็หลุดหมดก็คือแปลว่าเส้นเงินเนี่ยมันเป็นเส้นเงินที่ปรากฏในระดับอำเภอจังหวัดมันไม่ถึงตัวมันเป็นเส้นเงินระดับอำเภอจังหวัดซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยจริงๆคุณสุภชัยเองแล้วก็หลายๆท่านเองจากพรรคภูมิใจไทยเนี่ยแม้แต่นายกรัฐมนตรีเนี่ยก็เคยออกมาพูดในทำนองที่ว่าใครทำผิดก็ว่าไปตามบุคคลไม่เกี่ยวกับพรรคก็คือถือว่าเป็นความผิดส่วนบุคคลไปเพราะว่าถ้าดูจากเส้นเงินเนี่ยมันชัดเจนมากว่าเป็นผู้ช่วยผู้ชำนาญการเป็นของสสคนนั้นคนนี้คนใกล้ชิดคนใกล้ตัวอะไรของพรรคภูมิใจไทยเราก็พูดได้แหละเพราะว่าปรากฏตามเป็นข่าวไปหมดแล้วนะคะที่ทางไอรอกับคุณผลิตเอามาเปิดเผยเนี่ยตอนนั้นก็เดากันอยู่ว่าแปลว่าจะเลือกตัดตอนเฉพาะเคสที่ชัดเจนมากเรื่องเส้นเงินหรือไม่แต่ฉันก็ตั้งคำถามต่อไปอีกว่าคือกกต.ต้องเพลงต้องเข้าแล้วแบบแล้วฉันเลือกอะไรได้ไหมฉันเลือกอะไรได้หรือเปล่าอ่ะคือถ้าส่งบางคนจริงเมื่อสักครู่เนี่ยดิฉันพูดไปแล้วคือถ้าส่งบางคนเนี่ยมันก็เสี่ยงมากคือเวลาศาลพิจารณาเนี่ยพอมันมีความเกี่ยวโยงกันของเหตุการณ์เนี่ยคุณบังคับศาลให้พิจารณาแค่ระดับอำเภอหรือจังหวัดไม่ได้ท่านจะต้องก็อยู่ที่ศาลถูกไหมคะอยู่ที่ศาลแล้วว่าจะพิจารณาแบบไหนแล้วถ้าเกิดถึงเวลาศาลไปพิจารณาแล้วมันโยงไปถึงคนที่คุณไม่ส่งงานเข้านะคะเข้าเลยฮะว่าแต่ศาลพิจารณาไปถึงได้เพราะว่าพฤติกรรมรับประทานข้าวกะเพราคือพฤติการมันเกี่ยวข้องกันอยู่แล้วนึกออกไหมคือถ้าคุณตัดเป็นชิ้นแล้วคุณก็จะบอกว่าเกิดขึ้นเฉพาะจังหวัดแต่โดยภาพเนี่ยคุณพาราดอนคุณกรวีอยู่ที่ Impact Forum เนี่ยในวันนั้นเนี่ยคนโทรหาเป็นเท่าไหร่เนี่ยเยอะแยะไปหมดเนี่ยมันบังเอิญเหรอบังเอิญเดินเล่นบังเอิญโทรหาพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายเหรอเป็นมาฆบูชาเหรอหรือว่าอะไรเอาอย่างนี้ในคุณพูดถึงคนกรวีนะอาจารย์ปริญญาขออนุญาตนะครับคุณช่ออย่างนี้เมื่อเช้านี้คุณกรวีเขาโพสต์รายยาวเลยนะครับคุณผู้ชมครับสรุปเนื้อหาใจความสำคัญ4หัวข้อหลักๆเดี๋ยวผมอ่านให้แบบรวดเร็วคุณผู้ชมประเด็นที่1คุณกรวียืนยันว่าไม่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการเลือกสวตามที่ถูกกล่าวหาระบุนะฮะบอกว่าไม่เคยสั่งการไม่เคยเข้าไปมีส่วนรู้เห็นและไม่เคยมีส่วนร่วมในการดำเนินการเพื่อให้ได้มาซึ่งสวตามที่ถูกกล่าวหาแต่อย่างใดประเด็นที่2ครับยืนยัน 100% ฟังนะฮะคุณช่อ 100% นะตนไม่ได้อยู่ที่เมืองทองธานีในคืนดังกล่าวและกรณีที่ไอรอออกมาเปิดหลักฐานการโทรศัพท์คุณกรวียอมรับว่าคุยจริง
นะแต่เป็นการรับสายจากผู้สมัครสวเพราะตนเองเป็นสสในพื้นที่มา 10-20 ปีวันหนึ่งก็มีคนโทรหาเนี่ยโอ้บางทีก็10สายเป็น100 สายก็มีการรับสายผู้สมัครสวถือเป็นเรื่องปกติไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมายอะไรพร้อมตั้งคำถามกลับว่าหากไปเปิดประวัติการโทรของสสหรือแกนนำพรรคอื่นๆล่ะเช่นพรรคประชาชนบ้างล่ะเอาซิมาดิใช่ไหมในช่วงเวลาเดียวกันน่ะก็น่าจะนะท่านบอกนะแต่ไม่ท่านไม่ยืนยันท่านบอกก็น่าจะมีการโทรพูดคุยกับผู้สมัครสวใช่หรือไม่นะฮะนี่คือข้อที่ 2 ประเด็นที่ 2 ประเด็นต่อมาประเด็นที่ 3 คุณผู้ชมคุณกรวีตั้งคำถามถึงการเปิดเผยข้อมูลที่มีการระบุว่าตนอยู่ที่เมืองทองผ่านการตรวจสอบความถูกต้องแล้วหรือยังอะไรข้อมูลเนี้ยมันถูกต้องหรือเปล่าและข้อมูลที่นำมาเผยแพร่เนี่ยครบถ้วนพอที่จะนำไปสู่ข้อสรุปตามที่กล่าวหาหรือไม่เนี่ยมาถามต่อนะว่าไอ้ข้อมูลนี้มันใช้ได้เหรอใช้ได้จริงเหรอยืนยันเหรอยังระบุอีกด้วยนะครับว่าในฐานะคนที่ถูกกล่าวหาจนได้รับผลกระทบอย่างมากผมคิดว่าผมมีสิทธิ์ที่จะถามถึงความถูกต้องและที่มาของข้อมูลเช่นเดียวกันอันนี้ผมเห็นด้วยกับท่านนะท่านก็ต้องมีสิทธิ์ถามถูกต้องไหมว่าตกลงไอ้ข้อมูลที่คุณได้มาอย่างไรแล้วความถูกต้องมันจริงหรือไม่อย่างไรประเด็นที่ 4อาจารย์ปริญญาย้ำว่าอยากให้ทุกคนตัดสินบนความจริงไม่ใช่ความเชื่ออย่าเชื่อได้ว่าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่าท่านหมายความงี้หรือเปล่าแต่ท่านบอกเฮ้ยบนความเป็นจริงนะไม่ใช่ความเชื่อเพราะที่ผ่านมาการพยายามนำข้อมูลหลายชุดมาจับชนกันนี่ไง Texas Sharpshooter Fallacy หรือเปล่านำเหตุการณ์มาต่อกันมาติดต่อกันเพื่อสร้างภาพให้คนเชื่อว่าตนเองเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งที่จนถึงทุกวันนี้ยังไม่มีหลักฐานชิ้นไหนเลยอาจารย์คุณช่อที่ระบุว่าท่านน่ะไปสั่งการไปแทรกแซงหรือทำผิดกฎหมายตรงไหนพร้อมทั้งเน้นย้ำก่อนการจบโพสต์ว่านี่นะฮะนี่ข้อกล่าวหาไม่ใช่ข้อเท็จจริงไม่เท่ากับข้อเท็จจริงข้อเท็จจริงไม่เท่ากับความผิดและข้อกล่าวหาไม่เท่ากับคำตัดสินอ่านจบแล้วซูดปากในทางกฎหมายอาจารย์ปริญญามองว่าน้ำหนักของบันทึกโทรศัพท์เพียงพอไหมที่จะทำให้กกต.บอกเฮ้ยมันน่าเชื่อได้ว่ามันหัวนะต้องเอาชุดยี่ผมมาเปิดเลย โอ้โหนะฮะก็จะรู้ว่ามันยังไงแต่ทีนี้ผมเรียนตรงนี้นะครับผมอยากให้ดูย่อหน้าสุดท้ายๆย่อหน้าท้ายๆย่อหน้าท้ายๆว่าพร้อมให้หน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่ตรวจสอบถ้าผิดจริงพร้อมเข้าสู่กระบวนการนี่คือประเด็นข้างบนเนี่ยเขาก็ต้องอธิบายอยู่แล้วนะเป็นสิทธิของเขานะครับแล้วผมเรียนว่าอย่างนี้นะฮะในคดีอาญาเนี่ยสันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยไม่มีความผิดอันนี้เป็นหลักนะครับเพียงแต่เรื่องคดีเลือกตั้งหรือคดีเลือกสวเนี่ยมันเป็นเรื่องของการตัดสิทธิ์เลือกตั้งมันไม่ใช่เรื่องอาญาเพราะอาญามันคืออะไรครับโทษทางอาญาคือผ่านชีวิตจำคุกกักขังปรับริบทรัพย์สินไอ้ตัดสิทธิ์ทางการเมืองเนี่ยสิทธิเลือกตั้งมันไม่ใช่โทษทางอาญาคดีเนี่ยมันก็ไม่ใช่อาญาแต่หลักมันหลักเดียวกันนะครับอย่าเพิ่งไปตัดสินแทนศาลนะครับเพียงแต่ว่าผมคิดว่าให้ดูย่อหน้าสุดท้ายนะครับคือพร้อมที่ให้ตรวจสอบและพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการเพราะนี่เป็นเรื่องดีคือทุกคนก็ว่ากันตามข้อเท็จจริงข้างบนก็เป็นคำชี้แจงก็เป็นสิทธิของเขาใช่ไหมครับที่จะชี้แจงแต่จะเข้าสู่กระบวนการในการตรวจสอบมากกว่านี้หรือเปล่าไม่รู้ไงมันอยู่ที่คือผมอธิบายนิดเดียวนะคือถ้าเกิดพูดถึงมาตรา226นะถ้าเอาตามของคุณแสวงบุญมีเนี่ยอันนี้เฉพาะผู้สมัครนะครับที่ถูกส่งไปศาลฎีกานะแสดงว่าไม่ถ้าไม่เกี่ยว226เนี่ยเอาอีกทีนะผมจะย้ำอีกทีว่าการที่พูดถึง226เนี่ยเอา226ขึ้นมาทีมงานมีนัยยะตรงไหนนะครับมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้สมัครรับเลือกผู้ใดกระทำการทุจริตนะครับหรือรู้เห็นทางบุคคลอื่นให้กกต.ส่งศาลฎีกามีเฉพาะผู้สมัครนะครับไม่มีผู้อื่นนะครับไม่มีผู้ใดนะแต่ถ้าเป็น62เนี่ยจะมีผู้สมัครหรือผู้ใดรู้ไหมครับนั้นการที่คุณแสวงพูดแค่226นี่ก็แปลว่าจะมีเฉพาะผู้สมัครซึ่งคุณกรวีไม่ได้เกี่ยวตรงนี้ใช่ครับนี่เขาบอกถ้ามีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าผู้สมัครหรือผู้ใดอันนี้คือ62เนี่ยมันจะมีคำผู้ใดด้วยทีนี้ผู้ใดเนี่ยก็เขาไม่ได้เป็นสวส่งไปทำไมประเด็นของเรื่องคือส่งไปทำไมครับให้ศาลฎีกาเพิกถอนสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งถ้าถูกเพิกถอนถ้าเป็นสวอยู่ก็พ้นตำแหน่งครับสวสำรองก็จะเลื่อนขึ้นมาเรียบร้อยถ้าไม่ใช่สวคนธรรมดาก็ถูกเพิกถอนสิทธิ์ถ้าเป็นคนธรรมดาก็ไปเลือกตั้งไม่ได้สมัครสวไม่ได้สสไม่ได้แต่ถ้าเป็นคนที่มีตำแหน่งทางการขึ้นมาก็จะยุ่งเลยโอเคนะครับนี่ผมก็เรียนว่าทั้งหมดได้ว่าตามเนื้อผ้าแต่ข้อกฎหมายคุณแสวงต้องดู62ได้ครับไม่ดู226อย่างเดียวคุณช่อคุณคิดไงกับสิ่งที่คุณกรวีออกมาพูดเอาโพสต์ขึ้นมาเลยค่ะเนี่ยโอ้ยเอาโพสต์ขึ้นดุดันไม่เกรงใจใครเอาโพสต์ขึ้นมาฮะดิฉันเนี่ยจ
จะบอกให้มีคนอยู่คนนึงนะคะ ถูกตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิต ด้วยสาเหตุว่าเชื่อได้ว่ามาแล้วค่ะ ฮะ ชื่อพันนิกาวานิช นั่งอยู่ตรงนี้เหรอฮะ ใช่ค่ะ คนนี้เหรอฮะ ดิฉันเนี่ยชนะคดีอาญา2 ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ดิฉันรอศาลฎีกาอยู่นะคะ อ๋อ ชั้นต้นอุทธรณ์เนี่ยบอกว่าดิฉันไม่ผิด อือฮึ แต่ว่าศาลฎีกาเนี่ย อืม ที่พิจารณาเรื่องจริยธรรมนักการเมืองเนี่ย อือฮึ เขาบอกว่าเชื่อได้ว่าดิฉันเนี่ยมีเจตนา อือฮึ ในการจะไม่มีความประพฤติที่ฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรง อือฮึ เชื่อได้ว่าฝ่าฝืนจริยธรรมสสอย่างร้ายแรง อือฮึ แน่นอนโดนมาแล้วค่ะตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตจากเหตุเชื่อได้ว่านะคะเพราะฉะนั้นคุณกรวีถ้าเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ก็ขึ้นสู่ชั้นศาลตามกระบวนการนะคะเพราะว่าเวลาที่พูดว่าอย่ามาเชื่อได้ว่าเนี่ยประชาชนเขาไม่ได้เชื่อได้ว่าได้เอง กฎหมายมันเขียนไว้ว่าเชื่อได้ว่าเนี่ยให้ส่งศาลเพราะฉะนั้นถ้าทุกวันนี้พยานหลักฐานมันเพียงพอที่จะเชื่อได้ว่ามันมีความผิดปกติเนี่ยก็ไปพิสูจน์ทั้งคุณพระดอนทั้งคุณกรวีไปพิสูจน์ในชั้นศาล โอเค กรณีของดิฉันอาจจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนักนะคะเพราะว่าก็ออกมาเป็นอย่างที่เห็นนะคะ ฮะ แต่ว่าถ้าท่านเชื่อมั่นว่าท่านบริสุทธิ์จริง ฮะ ๆ ท่านก็ให้ทั้งหมดเนี่ยขึ้นไปพิจารณาในศาลท่านอาจจะบอกว่าท่านไม่ได้อยู่ เซลล์ไซต์มันบอกว่าโทรศัพท์มือถือท่านอยู่ เดี๋ยวท่านไปแก้ต่างในศาลได้ว่าโทรศัพท์ท่านอยู่แต่ท่านไม่ได้อยู่ เพราะอะไรเป็นไปได้เหมือนกัน แม้ว่าจะเป็นไปได้ยาก แต่ก็ยังเป็นไปได้ใช่ไหมคะเท็กซัสนะคะ แต่ถึงอยู่จริงคุยจริงก็ไม่ได้บอกว่า ก็ไป นี่คือรหั ไปว่ากันในชั้นศาล ต้องไหมฮะ แต่มันมีเหตุอันควรให้สงสัยแล้วว่า แล้วท่านไปทำอะไรที่นั่น แล้วดิฉันก็งงว่าท่านบอกว่าวันๆมีคนโทรหาท่านเยอะแยะ ท่านเป็นสสอ่างทอง อืม ถ้าคนอ่างทองโทรหาท่านเยอะแยะวันหนึ่งเป็น100 สายดิฉันไม่แปลก อืม แต่ผู้สมัครสวโทรหาท่านเป็น100 สายทำไมคะ รู้จักทัก คนอ่างทองเขาเป็นสวกันเยอะนะคะ คุณทินทราบไหมคะ อ่างทองจังหวัดเล็กนิดเดียวเองนะ มีสว6 คน อืม แล้วคนจำนวนมากเลย โทรหาคุณพระดอนคุณกรวี แล้วมันก็ปรากฏเซลล์ไซต์ว่าทั้งสองท่านอยู่ที่ Impact ในวันนั้น ถ้าท่านบอกว่าท่านไม่เกี่ยวท่านไม่ได้อยู่ หรือว่าโทรหากันเป็นเรื่องปกติเผอิญว่าวันนั้นผู้สมัครเป็นคนอ่างทองเข้ารอบเยอะเขาเลยโทรมาถามทางไปห้องน้ำหรือทางซื้อไปเซเว่นอะไรแบบเนี้ยก็แล้วแต่ก็ไปว่ากันในศาลได้ อย่างนี้สังเกตนะฮะผมสังเกตเฉยๆนะผมอาจจะสังเกตผิดก็ได้แต่ทีมนั้นสังเกตเหมือนกันนะครับทุกครั้งที่ทางไอรอหรือว่าพรรคประชาชนออกมาเปิดข้อมูล หลักฐานอะไรออกมานะครับฝั่งที่ถูกกล่าวหานะครับก็ตั้งคำถามกลับเหมือนกันนะฮะแล้วก็โยนกลับมาบอกเฮ้ยคุณก็ทำเหมือนกันนี่ใช่ไหมอย่างที่จูปิเตอร์ฮอลคุณก็ทำเหมือนกันนี่แล้วคุณมาทำอะไรลิฟต์โทรศัพท์มือถือเหมือนคุณก็ทำเหมือนกันนี่แล้วใครเป็นคนจ่ายค่าห้องคุณก็ทำเหมือนกันนี่อันนี้คุณชอบคิดว่ามันเป็นความบังเอิญหรือว่ามันเป็นกลยุทธ์หรือว่าจริงๆคือ เป็นกลยุทธ์อยู่แล้ว หรือวิธีการมันทำคล้ายๆกัน มันเป็น ก็ต้องโดนพรรคประชาชนก็ต้องโดนเหมือน มัน กัน เป็นกลยุทธ์อยู่แล้ว ก็ต้องโดนตรวจสอบเหมือน เขา กัน พยายามจะจับคู่ไอ้เรื่องห้องจูปิเตอร์เนี่ยคนเขารู้กันทั้งชาติทั้งบ้านทั้งเมือง ทุกช่องเขาก็ไปไลฟ์ไปถ่ายมีภาพข่าวปรากฏเยอะแยะไปหมด แต่ว่าก็ขุดขึ้นมา เพราะว่าตัวเองเนี่ยโดนแฉเรื่องการไปรวมตัวกันที่โรงแรม ก็เลยพยายามไปบอกว่านี่ไงหมาหังด้วยอย่างที่อาจารย์ธนาว่านี่ไงพวกคุณก็ทำเหมือนกันคุณก็รวมตัวกันที่โรงแรมเหมือนกัน ทั้งที่การรวมตัวที่โรงแรมจูปิเตอร์เนี่ยถามดิฉันไม่ได้นะดิฉันไม่ได้ไปแต่ดิฉันฟังจากที่อาจารย์ธนาพูดในหลายรายการรวมถึงรายการนี้ที่เคยนั่งด้วยกันด้วยเนี่ยแล้วดิฉันไปตามดูในข่าวก็มีข่าวลงคุณเซิร์ชเจอวันนั้นก็ยังมีอยู่ถามว่าถ้าเขาทำอะไรที่ไม่เป็นการสุจริตจริงๆเนี่ยใครเขาจะกล้าเชิญสื่อและกกตไปในวันนั้นด้วยกกตก็อยู่ในวันด้วย หลายคนที่อยู่ในวันนั้นก็ยืนยันว่าเป็นงานที่กกตเข้าไปเพื่อดูแลความเรียบร้อยด้วย ว่าทุกอย่างเป็นไปปกติดี ไม่มีพฤติกรรมที่สอบไปในทางที่จะไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมนะคะแต่พอเวลาผ่านไปคนเหล่านี้ก็ทำเสมือนประชาชนไม่มีเน็ตทำเสมือนเราไม่มีดิจิทัลฟุตพริ้นท์แล้วก็เอาเรื่องราวต่างๆขึ้นมาจับคู่จับผิดฝาผิดตัวเพื่อที่จะบอกว่าคุณก็ทำเหมือนกันนะคะก็ดิฉันคิดว่าเดินทางมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยมันไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะแล้วคุณจะช้างตายนี่ไม่ใช่ทั้งตัวนะทั้งโขลงอ่ะช้างตายทั้งบุรีรัมย์อ่ะต่อสุรินทร์ด้วยตอนเนี้ยแต่ว่าคุณเอาใบบัวครึ่งใบมาปิดอ่ะมันไม่มีทางแล้วค่ะถ้าคุณบอกว่าคุณบริสุทธิ์เนี่ยมันไปที่ชั้นศาลถ้าคุณบริสุทธิ์เดี๋ยวศาลเขาก็ตัดสินให้คุณชนะคดีเองอาจารย์ปริญญามองไงในประเด็นนี้ฮะคุณก็ทำเหมือนกันในห้องจูปิเตอร์แบบนี้คุณก็คล้ายๆหรือเปล่าหัวหรือเปล่าอาจารย์ไม่แต่อาจารย์มองแล้วมันมีความคล้ายคลึงกันไหมคือมันต้องว่าตามเนื้อผ้าคือถ้าองค์ประกอบมันครบนะครับคือเป็นผมย้ำนะครับองค์ประกอบไม่ใช่เรื่องทุจริตนะแค่เพียงทำให้การเลือกไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรมนะครับตัวเองไม่ต้องทำก็ได้ขอเพียงรู้เห็นกระทำคนอื่นนะครับตาม62ของพรป.แค่นั้นก็ต้องส่ง
แล้วศาลฎีกาจะตัดสินนี่ผมพูดตรงๆนะ ไม่ได้เกี่ยวข้องว่าต้องเป็นพรรคไหนอะไรยังไง ถ้ามันเข้า พูดตรงๆนะครับว่าที่มันยากเนี่ยอันที่หนึ่งถ้าศาลฎีการับคำร้องต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เลย ไม่เหมือนคดีจริยธรรมนะครับจริยธรรมเนี่ยศาลยังสามารถจะมีคำสั่งว่าไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่แต่ถ้าเป็นคดีเลือกสวเนี่ยหรือเลือกสสเนี่ยนะครับเลือกตั้งสสเนี่ยศาลรับเมื่อไหร่หยุดเลยงั้นศาลเขาจะกรองอะว่าแบบเอ๊ะอย่างนี้มันเข้าน่าจะผิดไหมก็ต้องประมาณ 80% ขึ้นไปศาลถึงจะรับเพราะรู้ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับดังนั้นในขั้นตอนนี้ทำให้กกตก็คงจะคิดหนักขึ้นถ้าพูดในแง่ดีนะว่าถ้าส่งใครไปศาลรับปุ๊บต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วชุดที่1เนี่ยชุด26เนี่ยมีตั้ง138เอ๊ะมันนึกออกไหมนี่มองในแง่ดีก็เลยคิดหนักอันที่2นะครับหนักกว่าคือผมเล่าให้ฟังไปแล้วนะมีหลายคดีเช่นยกตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งตัวอย่างของสวสอบตกที่ชลบุรีพอดีผมเกี่ยวข้องเขาก็มาปรึกษาคดีกับผมนะฮะปรึกษาความช่วยเหลือกฎหมายนะฮะเขาแค่ไลน์หากันว่าจับคู่กันนะคะเนี่ยโดนกกตเนี่ยสอบตกในกกตส่งก่อนเลยครับตั้งแต่เลือกเสร็จใหม่ๆประกาศผลเสร็จใหม่ๆแล้วศาลฎีกาก็เห็นว่าเนี่ยไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรมแล้วถ้าเกิดเป็นโพยล่ะใช่ไหม คือผมเรียนนะครับถ้ามีเส้นเงินนี่คือทุจริตนะ ไม่มีข้อสงสัยผิดอาญาเลยนะไม่ใช่ถูกตัดสิทธินะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเส้นเงินอย่างมากก็พ้นตำแหน่งเพราะถูกตัดสิทธิ์แต่ถ้ามีเส้นเงินคือทุจริตเลยผิดแน่ๆแล้วไอ้จุดตัดนี่มันคือนั่นแหละมันคือทุจริตหรือเปล่าผมย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าตามกฎหมายเนี่ยและตามหน้าที่กกตเนี่ยไม่ต้องทุจริตขอเพียงทำให้การเลือกไม่สุจริตและเที่ยงธรรมต้องส่งศาลฎีกาแล้วศาลฎีกาท่านจะกรองเองถ้าเกิดท่านเห็นว่าเฮ้ยส่งอะไรมาเนี่ยไม่น่าเชื่อถือไม่มีหลักฐานคนเชื่อท่านก็ไม่รับเพราะท่านรู้ถ้ารับปุ๊บต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่คุณผู้ชมทีนี้กกตเนี่ยให้รอดูนะผมเองไม่เชื่อเดี๋ยวอาจารย์ผมกำลังจะถามทั้งสองท่านเลยมาถึงตรงนี้เราคุยกันพอสมควรแล้วอาจารย์กับคุณช่อคิดว่ากกตจะออกทางไหนนั่นคือคำถามผมแต่ยังไม่ซื้อหวยเหรอให้ซื้อหวยก็ให้ซื้อหวยแต่ก่อนจะซื้อหวยนี่ผมขอมอบของก่อนนะครับไมบาซินฮะคุณผู้ชมครับเม็ดอมซิงพลัสนะครับผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาเมื่อกี้กำลังไอเลยนี่แหละของดีเลยอาจารย์ฮะมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงพลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงพลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงพลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะฮะเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มา960 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงด้วยนะครับไปกันต่อคุณผู้ชมครับอมไมบาซินเสร็จนะฮะต่อกันที่ยาดมสมุนไพรตามมังกรทองครับนี่อาจารย์คิดถึงมันใช่ไหมยาดมสมุนไพรคุณช่อดมกันเป็นปีจนกกตจะเดินคดีใช่ไหมโอเคจากอ้อยอันโอสถนะครับแต่วันนี้ขอแนะนำครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้อยอันโอสถเช่นเดียวกันนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่มีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศนะครับอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้อยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆครับอ้อยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่น้ำปลาแท้ตราทิพรสนะครับน้ำปลาที่ทุกบ้านทุกร้านต้องมีนะครับกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมครับจะเหยาะจิ้มหรือปรุงรสแกงผัดทอดได้หลากหลายเมนูเข้าถึงรสชาติอาหารไทยที่คุ้นเคยนะครับด้วยกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกครับน้ำปลาแท้ตราทิพรสหาซื้อได้ง่ายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไปนะครับนอกจากนี้ยังสามารถสั่งซื้อช่องทางออนไลน์ได้ที่ Shopee Lazada Tops Online และ Macro Pro นะครับมีจำหน่ายทั้งแบบขวดเดียวแบบแพ็คและยกลังแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสนะครับขอบคุณมากๆครับทิพรสที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันอีกนิดนึงคุณผู้ชมครับคุณช่อเลี้ยงแมวป่ะเนี่ยไม่เลี้ยงมีแต่แมวของคนอื่นเล่นแมวคนอื่นโอเคแต่ถ้าได้รับเอานะคะจะได้ไปให้แมวเพื่อน เพราะการเลือกอาหารแมวคุณผู้ชมครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับวันนี้ขอแนะนำครับอาหารแมวเหมียวเหมียวครับอีกหนึ่งตัวช่วยสำหรับคนรักแมวเหมียวเหมียวอร่อยมีประโยชน์นะฮะสารอาหารครบถ้วนครับและสมดุลถูกใจเหมียวครับให้ทุกมื้อของน้องแมวเป็นมื้อแห่งความสุขที่คุณมั่นใจได้นะครับหาซื้อได้ที่ร้านเพชช็อปและห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศนะครับนี่คืออาหารแมวเหมียวเหมียวมีประโยชน์ถูกใจเหมียวนะครับมีโอเมก้า3วิตามินอ e ีพรีไบโอติกนะฮะและผลิตจากเนื้อสัตว์แท้ด้วยนะครับเขาบอกว่ามันอร่อยผมยังไม่เคยลองแล้วทุกครั้งที่ผม
พูดถึ เขา ง บ ประ อ เด็ ก นนี้ เนี่ยคนบอก คนวิจัย คือ ครับ แมว แล้วเขาให้แมวลอง แล้วแมวบอกว่าอร่อย แมวบอกว่าอร่อย แมวมันกลับมากิน ไอ้เขามาบอกว่าอร่อยเนี่ยข้องใจมากเลย เดี๋ยวเขาสื่อสารได้ อันนี้อาจจะเข้าข่ายให้ข้อมูลอันเป็นเท็จ ว่าเขาสื่อสารกับแมวได้ไม่ฮะอันนี้เขาต้องทำการ ฟัง วิ แล้ว จัย เอ๊ะทันทีเลยเนี่ยเอ๊ะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมหลายท่านบอกเลยทุกครั้งเวลาผมพูดอย่างนี้เขาบอกกันเลยว่าคุณทินต้องพิสูจน์เดี๋ยวสักวันหนึ่งผมจะพิสูจน์ให้ดูนะครับคุณผู้ชมต่อกันนิดนึงฮะสั้นๆครับคุณผู้ชมครับเพราะห้องน้ำที่ดีนะฮะสะท้อนถึงภาพลักษณ์และรสนิยมที่ดีคุณผู้ชมครับแอปซิโรโนนะครับนี่คือผลิตภัณฑ์โถดับกลิ่นโถปัสสาวะชายครับที่จะเปลี่ยนห้องน้ำของคุณให้หอมสะอาดมีระดับนะฮะเหมาะอย่างยิ่งสำหรับโรงแรมร้านอาหารและทุกครัวเรือนครับมีให้เลือกใช้ทั้งแบบแผ่นชีทแบบก้อนและแบบแขวนสำหรับสุภาพสตรีนะครับมาสร้างความประทับใจด้วยความสะอาดและกลิ่นหอมเลือกกลิ่นที่ดีกว่าให้กับห้องน้ำของท่านนะครับด้วยแอป Sireno หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ Thailand Postmart thailandpostmart.com นะฮะร้าน Thai Detergent Shop นะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณมากๆครับแอป Sireno มอบให้กับอาจารย์ปริญญาและคุณช่อด้วยนะครับท่านละ2แพ็คนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบคุณ นี่ ค่ะ ฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับ เป็นแผ่นนี้ใช่ไหม คุณผู้ชมท่านนี้บอกว่าไว้ใจไม่ได้ครับพี่ทินต้องลองทดสอบหมายถึงอาหารแมวนะครับ นึกว่าทดสอบแผ่นนี้ โอ้โหแผ่นนี้ ว่าจะมีระดับกินได้จริงไหม มี อ๋อ ระดับ มี กินได้ นะ จริงของดีจริงครับ ส่วนอันนี้คุณผู้ชมครับนวัตกรรมใหม่ครับ Brain Tech Tri Screen เป็นจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันครับ ด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อแสนง่ายครับ เพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีน้ำหนักเบาด้วยนะครับพกพาสะดวกกดเข้าไปที่หน้า Facebook Terro Digital นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทนะครับขอบคุณมากๆครับ Brain Tech Tri Screen และสุดท้ายสุดคุณผู้ชมครับอย่าพึ่งเบื่อผมถ้าเบื่อผมให้ไปดูละครเวทีเป็นละครเวทีสุดแซ่บแห่งปีเมืองมายา The Musical นะครับคุณชอบไปดูยังอาจารย์ต้องไปดูฮะผมบอกเลยเป็นการเชือดเฉือนกันระหว่างเพียงดาวกับดีนี่ครับเพื่อชิงความเป็นหนึ่งในวงการบันเทิงครับขนทัพนักแสดงแถวหน้าไม่ว่าจะเป็นคุณแพทสุธาสินีอแมนดาออดัมเจมส์มาคุณหญิงรัฐานะฮะคุณชายชาติโยโดมและนักแสดงฝีมือนะฮะที่เป็นระดับท็อปของประเทศอีกมากมายคุณผู้ชมครับจัดแสดงแล้วตั้งแต่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมาจนไปถึงวันที่ 27 กันยายนนี้นะครับที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ครับสามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกช่องทางผมไปดูมาแล้วสุดๆจูตอนนั้นมันกี่ชั่วโมงนะประมาณ 3 แต่ว่ามันมีพักเบรกตรงกลางใช่ไหมตั้งแต่วินาทีแรกเลยดีกว่ายาวจนคือแบบคือคาดเดาอะไรไม่ได้เลยมันเชื่อเฉือนมันมาก เหมาะให้ มั คุ น ณ มาก อนุทินไปดูกับคุณแสวง เข้า รออะไรฮะ ก็เห็นคุณอนุทินเขาชอบอะไรบันเทิงไง อ๋อ เผื่อไปร้องเพลง เหมาะนะเนี่ยเมืองมันยา เมืองมันยาดีมากดีมากขอบคุณมากๆนะครับไปดูให้ได้นะครับเมืองมันยาเอาละอย่างที่ผมกล่าวไปสุดท้ายคุณช่อเราคุยกันมาพอสมควรแล้วมุมกฎหมายจริงๆถ้าคุยมันคุยกันยาวได้เป็นหลายๆวันเลยนะฮะแต่เอาประมาณนี้ก่อนคุณช่อคิดว่ากกตจะประมาณไหนวันไหนที่จะออกมามีมติและจะไปในทางไหน หรือว่าคุณมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไป โอ้โห อันนี้เราไม่พูดตามหลักกฎหมายเลยนะ เพราะว่าบ้านนี้เมืองนี้ไม่ค่อยพูดตามหลักกฎหมายนะคะพูดตามหลักความน่าจะเป็นของระบอบสีน้ำเงินนะ โอเค ดิฉันเชื่อว่าเขากล้าทำแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นพรรคกล้าทำเขากล้าทำ กล้าทำอะไร ก็คือยกหมดเลย เฮ้ยคุณคิดงั้นเลยเหรอ ที่ฉันคิดว่าเขาไม่เสี่ยงที่จะส่งแล้วให้มันพัวพันแล้วสาวขึ้นไปได้ เพราะดิฉันเชื่อว่าศาลเนี่ยน่าจะง้างรออยู่พอสมควรดิฉันคิดว่าถ้าเรื่องถึงศาลเนี่ยศาลก็ต้องไต่สวนไปตามเนื้อผ้าอย่างที่อาจารย์ว่าแล้วตามเนื้อผ้าที่ว่าเนี่ยมันถึงบุคคลที่เขาไม่อยากให้ถึงแน่นอนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเพื่อตัดจบเงี้ย ตัดจบ แสดงว่าจะมีคนรับ ถ้าปปชกล้า เป็นด่านหน้าเหรอ ถ้าปปชกล้าตัดจบคดีคุณศักดิ์สยามได้ทั้งที่มันชัดขนาดนี้เนี่ยกกตชุดนี้ก็กล้าตัดจบคดีโกงสวได้เหมือนกัน ที่พูดนี่ไม่ได้เห็นด้วยนะคะแน่นอนเผื่อท่านจะเข้าใจไปว่าดิฉันเห็นด้วยดิฉันคิดว่ามันก็บัดซบแบบนี้แหละค่ะการเมืองไทย อันนี้คือความคิดเห็นคือมุมมอง ไป การ ดู วิ ละ เค ค ราะ ร ห์ ดีกว่า เมืองมันยานะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของคุณช่อที่คิดว่ามีโอกาสจะเป็นอย่างนั้นส่วนอาจารย์ปริญญาผมไม่แน่ใจว่าอาจารย์ปริญญาจะตอบเรื่องได้แบบเพราะว่าจริงๆก็ คือจริงๆแล้ว ก็ติดตามเรื่องนี้มาก พ ก อสมควร ก็ว่ากันตามเนื้อผ้าและข้อกฎหมาย อ่า ผม ฮะ ก็ย้ำข้อกฎหมายไป ไป หลายครั้งว่าจริงๆแล้วเนี่ยตาม 62 เนี่ยไม่ต้องถึงขนาดทุจริตนะครับแค่เป็นการกระทำที่ทำให้การเลือกนะครับเป็นไปโดยไม่สุจริตและเที่ยงธรรมแล้วไม่ต้องทำเองด้วยนะครับแค่รู้เห็น
การกระทำคนอื่นนะครับก็ต้องส่งอันนี้ผมว่าตามข้อกฎหมายนะแล้วศาลฎีกาจะเป็นคนพิจารณาเห็นว่ามีหลักฐานอันควรเชื่อได้จริงศาลจะรับคำร้องไว้พิจารณานะครับมันศาลก็จะไปกองอีกทีก่อนจะรับคำร้องนะครับผมเองคิดว่ากกตทำหน้าที่ให้เที่ยงธรรมเนี่ยนะครับเราไม่ต้องมาพูดเรื่องนี้กันเลยในรายการถ้า2 ปีที่ผ่านมากกตทำหน้าที่ของท่าน ถ้าคนเชื่อถือว่ากกตเที่ยงธรรมเนี่ยเขาไม่มีการหลักฐานมาเปิดเผยกันอย่างนี้หรอกคือที่มีการหลักฐานมาเปิดเผยพยานเนี่ยนะครับไม่ใช่คนนอกอะไรนะเป็นคนที่อยู่ในกระบวนการนะครับแล้วบางทีก็สัญญาเขาใช้เงิน 200,000 แล้วก็ให้เขาแค่ 20,000 นะครับหรือสัญญาจะเป็นให้เป็นผู้ช่วยแล้วก็ให้เป็นแค่เดือนเดียวอะไรเงี้ย2 เดือนนี่ผมเรียนว่ามันมีจริงแต่ว่าปริมาณมันมากขนาดชุด26ไม้เกี่ยวข้องกว้างขวางขนาดไหนเนี่ยเป็นเรื่องที่ว่าตามเนื้อผ้านะครับแล้วผมเรียนว่ากกตเนี่ยนะครับท่านจะมายังไงเนี่ยนะครับคนเขาก็เชื่อมโยงอยู่แล้วว่าสวชุดนี้เขาเลือกกกต4 คนจาก 7 คนให้มาตัดสินคดีของสวตอนนั้นมันทับซ้อนอยู่แล้วแต่ว่าถึงเวลาที่เกิดต้องคดีทางอาญาขึ้นมาเนี่ยว่าปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบด้วยหน้าที่เนี่ยคนที่ต้องรับผลทางกฎหมายนี่คือตัวกกตนะครับที่ลงมติคนที่รอดแน่นะครับไม่ต้องขึ้นศาลในเรื่องของปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบด้วยหน้าที่เนี่ยคือคนที่ส่งศาลฎีกาคนนี้รอดแน่นอนใครก็ร้องอะไรไม่ได้ใช่ไหมถ้าหลักฐานมันมีเชื่อได้ว่าแต่ใครที่บอกว่าหลักฐานมันควรจะเชื่อได้ว่าแล้วดันไม่เชื่อขึ้นมาแล้วไม่ส่งเนี่ยอันนี้มีความหมิ่นเหม่เพราะผมย้ำว่ามาตรา69เนี่ยนะครับไม่ต้องทุจริตขอเพียงมิชอบด้วยหน้าที่กกตคือต้องควบคุมการเลือกสวให้เป็นโดยสุจริตและเที่ยงธรรมถ้าหลักฐานมีไม่ส่งในเรื่องใหญ่ผมเชื่อว่านะจะไม่ใช่ทั้งแบบชุด26และ36นะครับคือยกคำร้องหมดผมว่าไม่จะส่งส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งในขนาดไหนนะครับในทางกฎหมายเนี่ยผมเรียนว่างี้นะโอเคในทางกฎหมายเนี่ยมันไม่ควรจะมีธงก่อนไม่ได้ว่าจะส่งกี่คนไม่ได้ว่าตามเนื้อผ้าแล้วส่งตามนั้นแต่ว่ามันจะเป็นแบบนี้ครับผมใช้คำว่าเป็นเฟรมเวิร์กเนี่ยเฟรมที่จับเข้าไปเช่นเอาแค่จังหวัดโพยไม่เกี่ยวไม่นับมันก็จะมีพวกโพยก็หลุดไปหมดเขาเรียกจะมีเฟรมเวิร์กเข้าไปจับไอ้เฟรมเวิร์กเนี่ยแล้วมีคำอธิบายทางกฎหมายอย่างเงี้ยต้องดูเฟรมเวิร์กของเขาเนี่ยมันขนาดไหนนะครับให้ติดตามดูแต่ผมเชื่อว่าจะไม่ส่งเลยเนี่ยผมคิดว่าไม่คิดว่าจะมีใครอยากติดคุกเพราะกกตเนี่ยที่ติดคุกก็มีมาแล้วผมเรียนว่าอดีตประธานปปชเนี่ยต้องคดีอาญานะครับศาลพิพากษาให้จำคุกนะครับผมคิดว่านั่นเพียงแค่ว่าไม่ยอมเปิดเผยรายงานผลสอบสวนเรื่องคดีนาฬิกาหรูแล้วนี่เนี่ยเรื่องมันแล้วข้อสำคัญที่สุดเนี่ยมันเชื่อมโยงกันแบบนี้เมื่อกกตลงมติปุ๊บเนี่ยเอกสารชุด26จะกลายเป็นสาธารณะที่ต้องเปิดเผยปิดบังไม่ได้แล้วน่าสนใจแล้วถ้าหากมันปรากฏหลักฐานมาเนี่ยนะครับแล้วไม่ส่งเนี่ยนะครับกกตจะลำบากก็นี่ไงนี่ผมถามอีกทีนะก็เลยคุณชอบก็เลยมองว่าอย่างนั้นอาจารย์เขาไม่ส่งหรอกจบให้มันจบที่เราให้มันจบที่รุ่นเรารุ่นแหวงจบที่รุ่นก็ไม่รู้รุ่นไหนแต่ให้มันจบที่รุ่นเรารุ่นแหวงนี่แหวงเป็นเลขานะคะจริงๆแล้วกกตท่านที่เหลือที่ลอยตัวอยู่เนี่ยท่านโดนนะคะคือดิฉันเนี่ยก็คาดหวังว่าอาจารย์ปริญญาจะถูกนะคะดิฉันเนี่ยเป็นพวกโลกมืดดิฉันก็คาดหวังว่าดิฉันจะผิดนะคะเพราะว่าพิสูจน์ความรักรอบนี้คือผลออกมาเนี่ยเดี๋ยวมันจะบ่งบอกว่ากกตเขารักใครนะคะเขาจงรักภักดีต่อใครจงรักภักดีต่อประชาชนซึ่งไม่ต้องจงรักภักดีต่อประชาชนก็ได้คุณจงรักภักดีต่อหลักการและจรรยาบรรณวิชาชีพของคุณนะคะหรือคุณจงรักภักดีต่อเจ้านายของคุณถ้าจงรักภักดีต่อเจ้านายนี่อาหารเปียกคือคุณทิมคืออย่างงี้ในวงการเขาแข่งกันที่52ไม่ส่งอันนี้วงการไหนคุณเอาง่ายๆก็ถือว่าก็4คนเนี่ยใน4คนมาจากสวชุดนี้เลือกบวกอีก1นะครับกกตที่มีทิศทางในมาทางแบบนี้ก็เลย52ผมเรียนว่าอันนี้ไม่ถูกต้องนะครับกกตไม่ได้ทำงานแบบนั้นวิธีทำงานคือว่าตามเนื้อผ้านะครับทีนี้ถ้าออกมา52หรือ43เนี่ยไม่ส่งเนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่ผมเชื่อว่านะ
คือถ้าหลักฐานมันปรากฏออกมาว่าเอ๊ะมันต้องมีคนต้องส่งไปศาลฎีกาพอสมควรเนี่ยแล้วไม่ส่งเลยเนี่ยนะครับ1กกตเนี่ยจะมีคนเดือดร้อน แน่นอน 2 แน่นอน นะครับความเชื่อมั่นนะครับต่อสวเนี่ยนะครับอย่าลืมนะสวเขาเลือกศาลรัฐธรรมนูญเลือกกกตปปชมีปัญหาแน่ผมว่าบ้านเมืองไปต่อไม่ได้หรอกครับถ้าหากว่าผมไม่ได้บอกนะว่าชุด 26เนี่ยทำถูกทั้งหมดว่าต้องผิดตามนั้นแต่ถ้าหากว่าจะเป็นแบบ 36 คือไม่ส่งใครเลย หรือส่งแค่บางคน ผมว่านี่ก็เดี๋ยวหลักฐานคือผมพูดอย่างนี้ วิธีการทำงานของกกตนะครับว่ากันตามหลักฐานข้อเท็จจริง แล้วหลักฐานข้อเท็จจริงก็จะคุ้มครองกกตทุกคน ในทางกลับกันครับ เกิดหลักฐานบอกว่าให้ส่งต้องส่งแล้วไม่ส่งขึ้นมา หลักฐานข้อจริงก็จะมาเล่นงานกกตฮะ เพราะฉะนั้น เมื่อตอนหลักฐานมันเปิดออกมา ยึด ดังนั้นยึด มั่น ข้อเท็จจริง ยึดมั่นในข้อเท็จจริง ครับอย่าไปสนใจว่ามายังไงใครเลือกมา วันนี้ทั้งสองท่านแสดงความคิดเห็น ผมเชื่อว่าน่าสนใจ แล้วก็น่าติดตามเหมือนกันนะครับว่าสุดท้ายสุดเนี่ยกกต จะรักใคร ไม่ใช่สิตอนกกตจะโอเคก็อาจจะใช้คำว่ารักใครจะรักตัวเองรักความถูกต้องรักหลักการ รักเจ้านาย รักมันเป็นไปหมดรักแผ่นดินรักประชาชนรักเจ้านาย รักเปียก ก็ I have no idea แต่ที่รู้แน่ๆก็คือตอนเนี้ยสังคมรอจ้องส่องไปที่กกตแล้วครับว่าท่านจะทำอย่างไร ได้ความคิดเห็นผมเชื่อว่านักวิชาการทั้งแผ่นดินก็ออกมาแสดงความคิดเห็นนักการเมืองนักเคลื่อนไหวต่างๆ ออกมาพูดแล้ว แล้วรอดูครับว่าจะออกมาแบบไหน ผมไม่ยืนยันผมไม่ตัดสิน แต่ผมจะรอดูและนำเสนอข่าววันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านที่มาร่วมรายการขอดูโหวตกันหน่อยได้ไหมฮะผมถามว่าคุณคิดว่าหัวสวส่งผลต่อความเชื่อมั่นรัฐบาลหรือไม่ 3,200 กว่าโหวตขอบคุณมากๆนะครับบอกว่าส่งผลอยู่ที่ 92% เลยไม่ส่งผลอยู่ที่ 8% นะครับเอาละครับติดตามกันต่อนะครับขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ อาจารย์ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามครับทั้งหมดนี้คือตรงไปเถียงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ